เ
เสียงไข่ปังแก่นก็เนี่ยไข่ปังฟองข้าวสาร10 กระสอบคนหนุ่มกินเต็มวัดแต่เจ้าเขาเดือดเขาเดือดเขาลูกเราคนเราบ้านกลางสินพับยกคนเฮาน่ะน้ำลายย่อยเต้ยได้พอปิดแล้วก็คนหนุ่มลุ่งมันไปกินเปิกกระสอบออกเอาอินดูคนเฮาเจ้าสุมาเดือดแห้งกันหน่อยประกาศออกไปดังไปแถวโลกแดงเขาโทรมาถามจมเหลือรับเหลือลำโพงฮอนนี่มันไปไก่กินเนี่ยกินมะพร้าวอิ่มกันนั้นได้คนละก๊อก2 ก๊อกกินมะพร้าวอิ่มกันลงทานเปิดมาเลี้ยงคนทั้งหลายแบ่งปันเพื่อเปิดได้กินพ่องเขาจะไปกินคนเดียวเขาเล่นคนเอาคนกองจด3บานกินนุ๊กนะแบ่งคนอื่นปั่นเพราะมีความเมตตากรุณาปาณีเอาของเปิ่นมากินนี่นะเอาไปนักล่ำวันนายเป็นขี้ข้าเปิ่นนะให้เปลี่ยนลูกจ้างเปิ่นกินคนน้อยเนี่ยคนก๊อกบอกเพราะอิ่มนี่เพราะนะผมไปลงทานเนี่ยถ้าผมกินอันเดียวอิ่มแล้วเพราะคนอื่นมาบรรลุได้กินซบก็ลงอย่างเนี่ยคนนักนะครับลงทางเปลี่ยนร้อยลงเลี้ยงหมกกุ้งถ้าทางบางคนมาได้กินก็กินดูกับคนกินนักเป็นเจ้าเดือดลงแบบดีเนาะเอายังได้กินเนาะเที่ยงมดเขาโคตรที่เขาได้กินแล้วเดี๋ยวเขาหลับป่ามันตึกลงหลับควายมันตึกหรอกข้องมันทุเรียนคนนายอำเภออาชาเหมาะขนาดเจ้าหลับได้กินข้าวมันทุเรียนหินหลับป่าหินหลับควายปนัด3 อย่างแต่กี้กินลูกจิ้นกันสะท้อวันเย็นแล้วก็น่องไก่แม่น่องวัดสันติวรรณารามบ้านเราบอกจับเลยน่องไก่แม่ถ้าน่องไก่ปูได้กินเชี่ยงมันใหญ่ลงพานก็มาเรื่อยๆลงพานได้ดีนะครับบางคนคนได้กินประชุมเพลิง2 ทุ่มครับผม2 ทุ่มวันนี้ครับคืนนี้ก็มาอยู่คงจะเป็นน้ำเต้าหู้ก็อย่างว่าที่มันแกงมาแล้วก็ถ้ามันน้ำพริกกระเดงกับน้ำพริก5นะเอาไว้ทอกน้ำหมดคืนลองก่อนมาตั้งเขาผ้าหมักกำหน่อยลงพานน้ำพริกผักนึ่งนี่แหละให้หายแซ่บหมดแต่หน่อยลงทานหนอก็ต้องละไผ่เจ้าโอ้เอาคนถุงมาไปยังบอกเอ้ยควักอิ่มนมเอานี่เจียวไก่กิโลเลยไม่ได้กินหนอห้องมากนะอันนั้นลงทานจะหาลูกจิ้นทอดแล้วบอกส่งข่าวมาเลยหมูปิ้งมันไปตันได้กินหมูปิ้งอดก็ปิ้งลูกบ้านมากันเนาะบางคนหลายเลี้ยงแถวว่าจะกด ATM เหมือนกับเป็นคนไปทำอย่างบัตรประชารัฐเอาเกลือเข้าแถวมันนั่งอยู่ห้องแล้วไผ่ไปง่ายเกลือเพื่อรับให้หันกันต้นมะพร้าวผ้าแล้วก็เราเด็กยาวตอนไหนโอ้เด็กยาวน้องโดยซิวเอาเกลือเลี้ยงเป็นแถวเข้าไปในธนาคารแล้วก่อนคนที่เข้าไปเนี่ยอะไรอย่างพวกเกลือไผ่เกลือไผ่ไผ่จะง่ายเกลือเพื่อของตันเกลือแล้วไว้ซุปปีลงทานหมูปิ้งใครยังไม่กินข้าวชอบกินลงทานนะครับเป็ดวัวคว้ากันเลยได้ดีนะข้าวเชียงไม่ซาวประกอบดึงหมดเอาครับวันนี้ครับแต่วันนี้เอาความมาร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันเผาศพผู้รู้ขยันสัจจวโรพระราชทานเพลิงศพเรียบร้อยนะครับวันนี้ไปข้างเผานะครับเผาศพนี่โอ้ง่ายแล้วแต่เจ้านี่นะเขาเป็นโคศกพระนอกเนาะเขาอายปากเขาเท้าโอนไทยเหมือนกันพระราชทานเพลิงศพออกเวรพระราชทานเพลิงศพจะต้องมาจัดเดียวว่าได้เอาคนเมืองหลักของศพหรือว่าง่ายมันเล่นแต่เมื่อเป็นพิธีกรอาจารย์เดียวเขาเป็นได้ยังปกอ้วนเลยปกอ้วนเขาง่ายได้5เสียงเปิดต่ำรับเปิดได้อูดึกจากเสียงต่ำมีเนื้อหนุกจิ้นนะครับหนุกจิ้นครอบครัวท่านสภาบันเย็นครัวคำ
เขาเรียกเงินล้านบ้านกระตึงใครอยากกินเลยก็มาเด้อวันนี้มาดักให้เมืองมันโอ้ฮะเดินอยู่นี่เราอยู่มาแต่เขาเรียกเงินล้านแต่เจ้าได้ยืนตามของฐานหลักเดี๋ยวได้จับผ้าคนถ่ายโอ้โหวันมาได้กินแล้วผมกินแล้วแต่มาได้เซมวกอ่ะยืนกองไฟมาหลักสถานท่านสหมันเย็นคนเจ้าล่ะผมลบใส่ดีดูขอบคุณสตาร์เด้อยินดีกันแท้มาลักมาลืมกันใจหึงใจสู้นะรออยู่ของไฟนะวันนี้พุกตะไลงามเด้อสลาเนี่ยมาจากหัวสารทิศยังไม่ลำปูนลำปางเป็นหน้าคนรวมตัวกันเอาพุกมาลงเลยเดี๋ยวพื้นท่าพอเด้อ3 ทุ่มเกินนั่นพิธีเผาศพทุกเจ้าเวลาสถาพอหาพอยากเอาไปซื้อพัดคอหมีนะครับไปซื้อพัดคอเผาศพทุกเจ้าแล้วหมีทุกเจ้ามันมาตายมันจะตายตนเอาไปผ่ากุลงทุกเจ้าก็จะมาตายกันทุกมาตายทุกเจ้าเปิดวรณะภาพว่าตายแต่ทุกเจ้าต้องอยู่กันหมูปิ้งโอ้คิวยาวขนาดไหนว่ามันจะต่อคิวไปได้ล่ะคิวยาวก็เอาเป็นหมูปิ้งน้ำนมหน่อยของคนหลายๆมันต้องเอาเข้าได้หล่ะมีเข้าอ่ะโอ้มีข้าวเหนียวเลยอีกะถ้าแบ่งโรงทานเลยอีเด็ดเลยเข้าแต่ยังผมว่านะถ้าใครเลี้ยงโรงทานนะเขาจะเปิดโรงทานแรกครั้งที่5/1ใครถ้าจะมาลุ่มเข้าน่ะก็ถ้าเป็นโอ้กิ้งข้าวเหนียวเลยนะคนจะเอาโลกวันหน้าเอาเปลี่ยนเมนูใหม่โรงทานแกงผักหลักโรงทานผักกาดจอเอาขอไว้เดี๋ยวเขาเขียนชื่อติดรายโลกเนาะโรงทานนอโชคแต่ข้างในเป็นลาบนะเอาบอกเอาเขียนชื่อพิจารณาเขาต้องจะเตียวกาหรือว่าอะไรให้เดี๋ยวหมายกินลูกเจ้าอะไรเติมเอามันม่วนนะแต่พอมันก็น่าเกลียดไปทุกคนมันพอเอามันลู่แต่เราไปต้องลู่เรื่องมันต้องได้กินกันเรื่องมีอยู่เรื่องตุกเกี้ยนนะตุกเกี้ยนของท่านสทบันเย็นเปิดนึ่งมาทอดมา20 กิโลเด้อ20 กิโลนับเป็ดแกนได้ปันป่ายปันกับแกนลงทานน้ำดื่มฟรีก็เปิดเอาเด้อในถังน้ำแข็งในบ้านกับบ้านไวซิลเลี้ยงเต็มที่ขอบคุณสถานเจ้าภาพน้ำแข็งนะครับตักน้ำแข็ง500-600 กระสอบที่ได้ประกาศของรับ2-3 กระสอบเลื่อนสถานเลยใน500-600 กระสอบน้ำดื่มน้ำกินนี่กินพร้อมเชียงซ้ำเหลือไว้ก็ได้ไปใจครับโครงการของทุนน้ำดื่มวัดดอยซิวเวลามีศพมีงานวัดงานวาคนเฮานอนวัดวันศีลมาแตกปากวันศีลเด็กได้เอาน้ำเจ๊ตู้เย็นไว้คนเฮาได้กินปีนี้วัดดอยซิวนี่ทันสมัยมีน้ำเย็นแล้วคนเฮาจะมานอนวัดแล้วปีนี้ประกาศพระสมัครคนนอนวัดเนี่ยมึงกดใจเลยเองในปีนี้ล่ะเอาแต่นิมนต์ผู้เจ้าที่คนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานำสถาสวดมนต์วัดเอาภาษาได้ไปผมมีชุดขาวหมดเนาะสถามีชุดขาวแต่ก่อนแจ้งมันมีชุดขาววันเดียวนี้ลบทุนลงอย่างนี้เขาหันละกับพิเศษได้คนได้กับใจชุดขาวปีนี้เกินตัวเลิกมาฟังเทศน์ฟังธรรมนอนวัดก็เขาหันแล้วเอาหมายตาแล้วล่ะชุดขาวทั้งนั้นไม่ว่าผมมีเลยปีเลี้ยวห้างมันมีชุดขาวปีนี้โดนหอกขับผู้ใดชุดขาวนี้กับกุหลาบกลางเงินรอสักเบิดเลยก็ได้เลยรอหลวงพ่อท่านพ่อครูท่านพระครูท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกแล้วก็ถึงวัดปูนวัดพระธาตุนิจุใจเอาเวลาของท่านว่าท่านมาถึง1 ทุ่ม7 โมงเขาก็เริ่ม1 ทุ่มถ้าเอามาห้างมาถึง2 ทุ่มเขาก็เริ่ม2 ทุ่มท่านมา3 ทุ่มเขาก็เริ่ม3 ทุ่มเอานาฬิกาทุกเจ้าว่าเขาวัดเวลาละ
2 ทุ่มเลิกทำพิธีว่าเอานาฬิกาทรายของทุกเจ้าล่ะล้อหมุนมาถึงวัดเคยฟิวอะไรทำพิธีวันนั้นอาจารย์เบียร์จะเลิกทำพิธีตามศาสนาโคตรหลักลูกจิ้นเรือหันสามถ้วยเนอลูกจิ้นเหมาะขนาดไปทำไมยังตันเนอ3 ถ้วยเรือ2 ถ้วยเหมือนคนแกงหมูเด็กเนี่ยส่วนหมูปิ้งยังมีอยู่นะหมูปิ้งข้าวเหนียวลงทานดีสุดนำมาหมอบมาหลอกวนด้วยกันนำลงทานมาของเป็นเศรษฐีมันมีสีซุกมีขินมีใหญ่มีแย่มีตามมีปันมาก้าปันได้ไปตั้งใต้เงินได้เงินหมื่นไปตั้งเหนือได้เงินแสนแกงชุดแกงได้เงินล้านได้อย่างไรอ่ะแค่เป็นจุกหลักวาสนาบุญบารมีที่ได้มาทำโรงทานในครั้งนี้นะครับอุดมสมบูรณ์ด้วยกันเอาสังเกตลบตุ้งลุงอย่างนี้นะโรงทานนักเลยคนหักคนอื่นเมตตาสงสารอินโนคุณนาคือเจ้าวัดหนอกคือเจ้าวัดคอยซิววัดกับผ้าหรือว่าวัดเกาะหรือวัดคอยซิวล่ะให้พอดีสภาตื่นมาเอวหาออกหัวผีเปิดตึกเจ้าของโรงทานเอาเปิดเป็นโรงอะไรที่หลังโรงทานขนมจ๊อกให้เมืองหรอกป่าเปางามเปิดได้เลยเนี่ยนี่นอกเขาอยู่นี่ถึงหลายร้อยเอาปพลรักกี่ข้าวปลาอิมรักกี่ขนมจ๊อกยัดไส้เนี่ยเหมาะขนาดล็อกลำมาสักอันใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยลองทานขนมจ๊อกป่าเปางามแยกคนถูกเลิกจะไปเอาเลิกเอาคนมีเป็นหลายร้อยนี่นับกว่าระดับแต่ในเตี้ยเป็น300 ป่ายต้องขับหวาน100 ป่ายแยกคนถูกเลิกขนมจ๊อกป่าเปางามจ๊อกบ๊อกไงกิ๊กขนมจ๊อกหน่อยนี่เป็นขนมจ๊อกอร่อยขอบคุณนะครับที่ได้นำโรงทานมาร่วมบุญวันนี้เขาเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าตั้งแต่วันพูดไปคือเป็นเศรษฐีมีสตังค์เป็นเจ้าขนมจ๊อกนั่นเหมือนทองคำเลยดีมีซุปใครเอาโรงทานมาจะเปิดกำลงอ่ะเพื่อถึงวันเผาแล้วก็เดือนกาแฟตาเข่งเริ่มมาแต่เจ้าเนี่ยกาแฟตาเข่งจะมาต้องเดือนถ้าอย่าลืมไปล่ะหมูปิ้งนี่เข้าคิวเลยทดเอาน้ำหอมน้ำตะเกียบลำไยเปิดได้เลยเนี่ยเปิดได้เลยพ่อของกะของผมมั่วนี่แม่ไปไก่ก็ได้7 ชนกี่มาแต่เกี่ยว7 วันเนี่ยใครได้ไปตั้งยาเก่งมา100เปิดว่าเป็นกระดูกงอกช่อนเท้าแต่ก่อนทำยาเป็นยาคลินิกเพราะว่าเป็นรองช้ำพอเราทำยาก็หายเอาไปหาหมอคลินิกกว่าลองทานกว่าคนสามไปสอบมาเขาว่าหมอต้องสามเขาได้บอกว่าเป็นรองช้ำปวดรู้เปิดทองโดยว่าเป็นกระดูกงอกเนี่ยคนฉีดยาเขาตีส้นตีนนะครับหายแซ่บได้เป็นปีแล้ววัดเดียวซบตุ้งลงอยากจะเบิกกายาน่ะให้เบิกกายากรรมการวัดเอาไปฉีดยาเลยโทษหาเรื่องตามเมื่อเขาเจ็บต้นตีนกระดูกงอกลงทางที่มาแต่ที่ทยอยเปิดได้เลยเรื่องอนุญาตตัวสิตอนนี้กักไว้ใครก็อยากกินน้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไยใครอยากกินหมูปิ้งก็อยากกินก็เดินได้เลยขอบคุณเจ้าของโรงงานทุกโรงงานพี่น้องเขาม่วนเลยเขาเปิดทีเดียวเจ้าได้กินเจ้าประจำนอนเที่ยงไปเป็นโรงทานที่แบบนี้นะแกนะครับรอเวลาเลิกถ้าพระคุณเจ้าท่านเจ้าคุณมาถึงปุ๊บทำพิธีปั๊บเลยเขาก็รอวัดกัน2 ทุ่ม3 ทุ่มหลังสน
วันนี้ยังรับเป็นห่วงที่จอดรถไกลของครัวเนี่ยเอาหัวแดงรถไถมาดึงร่มฝนมันตกมันน่ะจับพอดีเล่นมีขนาดรถเป็น100 ตันรถเป็น100 ตันที่เข้ามาจอดคืนนี้ก็จะมาเห็นเป็น100นะจนก็ขอศพพระเจ้าออกเขาเทียมมายากขอศพพระเจ้านี่ไปสอบชื่อพอต่อมีนางกลางแปลงนี่ดื้อหนีหรอกแต่เพื่อนจะมาปอกมาปล่อยวัดดอยซิวน่ะแล้วแห่งปีหน้าปีในเมื่อก่อนก็ลงคำวัดพนอปี71เมื่อก่อนเพื่อนจะเผาแล้วบอกว่าสันข้ามป่านี่เขาซื้อจากเดือนปีหน้านะต้นปีนะครับแล้วบอกว่าสัตว์ใต้บอกโอ้โหเดือดต้องกำลังตายได้กี่วัน50 วันเลยกันนี่ละเดี๋ยวก็เอาพลทำหน้าที่ดูแลโบกรถขอบคุณแต่พลเลยนะมาตั้งวันที่4คนมาไก่ทุกคนมองคนต่างคนให้บ่นดีใจขนาดเขามาโบกรถมา6 โมงเขาไม่จะปวดทางวันเจ้าอันให้บ่นของพลยืนโบกรถนั่นแหละโอ้แต่ดีแต่ว่าอีกาหนอกพลมาแต่เช้ากับดึกนี่ไงสุดยอดเลยชื่นชมเลยชื่นชมพลทุกคนนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่วันนี้สามารถจัดการรถเป็นพันกันได้ด้วยความมุ่งมั่นรักษากติกามารยาทด้วยเดียวกันจอดแถวบ้านผมว่ะหัวใจว่ะโอ้รถหนักแน่วันนี้หมูปิ้งมาเสี่ยงขนาดโอ้หนักขนาดพยายามเป็นฟันไม่เลยถ้าเป็นผมนะผมซื้อปิ้งผมจะต่อแก้ปูมันฟันไม่กินเอาต่อแก้ปูเขาปุ้งเลยถ้าผมไม่ประกันเลยเจอได้เห็นรุ่นนะครับเก้าอี้แกเตรียมไว้ประมาณสัก100 ตั๋วไว้รองรับใส่ทางสตาจะได้เข้าใกล้ชิดหลวงพ่อองค์เทพแล้วก็ช่างภาพคนจะได้บันทึกภาพถ่ายภาพส่งเข้าลงเฟซลงไลน์นิ้วทองคำนิ้วทองคำของไอ้น้อยมันถ้าปะเส้นเข้าไปในภาษาไทยนิ้วทองคำเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วท่านเป็นลักคอถ้าท่านเป็นหนังตั้งหน้าประสาทหรือนี่นะหนังในเก้าอี้เนี่ยท่านน้ำไหลพอจะได้หาภาพของท่านแต่วันนี้ผมกล้าเดินไปมันมืดเมื่อเอาไฟออกบนหลับสลัวเนี่ยอันนี้นะแล้วก็ที่อยู่ต่างเต้นต่างตรงนี้ก็หอยเนี่ยเจอเลิกตาเขาทางหลังคำเดียวรอเวลานาฬิกาทุกเจ้าไปที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับหรือว่าอยากจะบูชาหลวงบูชาผ้าตอนนี้พี่น้องในคิวพร้อมแล้วนะครับพระคุณเจ้าตามนี้ก็พร้อมเลยนะครับที่จะฮือพรแล้วก็ตั้งน้ำเอาหลวงไปวางไว้เลยคืนนี้หลวงนั้นก็จะเผาศพตุลงหยางโดยหลวงที่ท่านได้บูชาหรือว่าให้ส่งสการตุลงไปสู่สัมปรายภพมาบูชาหลวงบูชาผ้าไปเรื่อยอาจจะบูชาเหรียญนะครับเหรียญตรงนี้เหรียญละ100 บาทบูชาผ้าขนมจ๊อกโรงพยาบาลขนมจ๊อกแม่จันจี้เจียวบอมใดวันนี้จัดโรงพยาบาลเหมือนเรื่องอย่างเอามดแต่มุดออกมันรับได้เลยเก่งดวงตาหลุดขึ้นตกบล็อกดวงตาเลื่อนช้าตกบล็อกดวงตาอะไรอย่างตกบล็อกเอาว่าเขาจะเชื่อกี่ได้ไอเอิร์ธอะไรวะไอเอิร์ธอะไรวะมาต่อที่นี่มากเลยไปสาเลยหลวงพ่อโอ้เล่นสตาไปสุดท้ายเลยก่อนเลยมันบอกมีดูสตาหิวก็สตายิดขนาดเราต่ำยังมีเล่าบ้านเราบ้านคนบ้านคนเลยยิดอย่างยิดของกูนักว่ะดีใจสตาบดบ่อยละ
หนึ่งวันที่ผมต้องกินข้าวได้ครับผมจัดงานลูกหนึ่งครูบาต่อนอนรับเป็น7 คืนน่ะหมอลงหมอนคนลูก รอนี่แหละคืนแล้วกัน แต่ต้องตื่นตีสี่ลูกมาอาบน้ำอาบท่า6 โมงมาวัดไปถึงบ้าน5 ทุ่มอาบน้ำเรียบร้อยไปกินข้าวเขาจะยากเลยรับเรื่องเข้าแบบต้องเข้าเจ้าแม่ถึงจะเป็นจิ้มเร็วคนเร็วขอน้ำหวานเลยเอาเต่ากล้วยเลยกินลาบก็มันกินแต่น้ำหวานข้าวมีมะนาว2 แกนได้ตายเลยตกคืนน่ะวันนอนบีบเลยปากผมส้มกระส้มนะจำเป็นได้กินท่านมีเสียงอู้วัดห้องได้เป็นเมื่ออยู่บ้านนะเป็นวัดเป็นไอจ่ามางานศพผู้ลุงอยากจะศพผู้ลุงอยากวัดหายเสียหลักวันนี้โดนฝนละให้โดนละโดนฝนมาได้โดนแดดมาได้คนชอบสบายคือเป็นภูมิแพ้ระวังเลยสุดละมันผมกระบางห่างของแก้วน้ำหนักน้อยเดียวตะก้อนนะตะก้อนการเล่าในอดีตที่เอาปูนใส่ที่สุดตั้งแต่เอาเป็นเบาผมได้เป็นเบาได้เป็นทุกเจ้าเนาะมาได้เป็นเบาก็เพิ่นนะละอ่อนอายุ13นะเล่าประวัติชีวิตจากคนรู้จักดาราอายุ13บอกโรงเรียนประตึงไปซิวเลยมาบวชที่วัดดอยซิวนะก็หลงโดนยุไปพาตัววัดเอาขนมเพื่อวันนั้นยุเขาเนี่ยโยมรับเอาไว้อยู่วัดเอาบวชถ้าตัวเขาได้บวชมันได้กินเราขนมที่บ้านทำได้กินเลยของแม่เราตุ๊กของแม่เราตุ๊กมันได้กินหลงดูนะไปสุยมาแรงที่วัดวัดดอยมีทีวีขาวดำอยู่เครื่องของหน้าทอนเปิดเป็นเวลาเลยเปิดเป็นเวลาเปิดได้เปิดไปเลยอย่างเดียวเนี่ยนะทีวีขาวดำ4 หยอดประมาณก่อน4 หยอดประมาณม่วนเวน่าข้าวขนมจ่าได้หายตัวหน้าทอนก่อนเราจะเล่าก่อนตัวหน้าเอาหน่อยจิ๊กเรื่องรูปพอหัวเปลืองไฟว่ะไฟฟ้าเข้าใหม่2,592ค่าไฟ10 บาท9 บาทก็เดือดร้อนกันมาได้พอมาอยู่วัดตั้งแต่ปี2524 2531มันมีทุกเจ้าอ่ะทุกเจ้าบอกมีทุกเจ้าสายเขี่ยวเป็ดเหรอเขาโดนเขี่ยปวดเนนนะแล้วเขี่ยวเป็ดอายุเขาบอกถึงเช้าแต่ละนับในกล้องไปว่ะนับในกล้องใส่ได้กี่เดือนน่ะ4-5 เดือนนับในกล้องแล้วเขาเปลี่ยนพยายามอยู่ว่าเขาบอกควบคราวปฏิสาวนับในกล้องแต่ตอนนั้นยังบอกเขียดแต่ว่าหรอเขานับใส่เป็ดพฤศจิกา2531โอ้ยกเป็นอย่างเราซิกปี2540เป็นพอซิกที่หยับขนาดเปิดมาซิกตุ้ยซิกเป็นอย่างแปลเมียก็ลึกเนี่ยได้เมียเต้าเนี่ยลึกเนี่ยเป็นเราฟังของวัดเอาวันที่ดีใจเลยอัดวิดาสตาอยู่วัดอยู่ว่ามาผมสตาตัววันนี้เปิดสวดตัววันไปอยู่ตัวต้นไปอยากกินเหล้ามาชิมก็ได้อยู่ข้างบ้านเจ้าก็เปิดสวดก่อนนอนก็เปิดสวดครับเปิดหลับเปิดฟังเพลงมาได้ฟังกันแล้วเลยได้มาช่วยงานวัดจะดิเป็นบาปเป็นกรรมก็ว่าเป็นบุญโอ้เปิดรับทุกสบายแต่เราที่คนละทิศคนท่องเจอเด้อแต่ที่มาใหม่โรงทานหมดแล้วกี่เรื่องหมูปิ้งก็หมดแล้วเหล้าตะเกียบก็หมดแล้วเอาแต่ข้าวเรือมาแดงอ่ะกาแฟตาเก่งหรอมาเจ้าเอาจะเปิดหลอกตัวท่ายกาแฟตาเก่งสถาอยู่นี่หลายร้อยนะครับกำลังจะเดินทางมาเห็นนักเป็นปันจนถึงมาพอเขาซบสู้ลุงขยันสัจจวโลพระครูบางพดวรปิทักษ์รอตะวันตกดินกันเนาะเขาเจ้าก็ได้มันมหันผู้นี่มันงามนะครับจิตขึ้นไปบนฟ้าผู้ที่จิตวัดดอยซิวนี่แหละก็ยังไปสู่ถึงเทวดาอยู่ล่ะวัดดอยเอาไว้สูง
วันคู่พี่น้องสตาร์โดยซิวของเลยช่วยกันร้องเต้นเก็บเก้าอี้ส่งซิวเปิดมาสามวัดเป็นตาหนองมดวัดประตึงหนองมดเก้าอี้มีเต้นเวทีวัดเมฆปะคาเมามดเอามามดนับตีรถวัดเมฆปะคาของครูบาโตรถ15กันในวันผูกเตรียมไว้ถ้ามีป้ามีฝนเตือนอยากมัวไปส่งรอบเดียวแหละ15กันรถ15กันรถก็คิดว่าน่าจะเพียงพอที่เอาหัววัดเมฆปะคาไปส่งคนหลวงรุ่นหอมข้องย่องไปยืมหัววัดเมฆปะคาไปเก็บองค์เจ้าที่อยู่บ้านไม่เที่ยงมากำเดียวพิกไปยืมเพราะว่าที่เก่าดีตัวคือหลอกคนหลงดีเด่นขยันมันเพียรจะช่วยกันสภาโดยซิวช่วยกันปีหน้าคนหลงรุ่นคนหลงที่รุ่นนี่พดวาระละเกษียณละ60ละเท่านักเกละ15 กุมภาวันวาเลนไทน์เปิดวันที่14เราคนหลงรุ่นที่15พดเกษียณละคนว่าดีใจคนเลี้ยงวัวไปงานสาวหัวคนจะเอาย่างรถเนาะเลี้ยงสถาจะบ้านช่วยการช่วยงานนี่ให้เต้นะเนาะมันรอขิดอยู่เลี้ยงละวัวว่ะคิดคนหลวงรุ่นเกษียณเป็นเจ้าคนหลวงไม่เป็นกวาดจ่ายกวาดจ่ายแต่เจ้าใครได้ยินตู้เจ้าโอกาสเดินทางก็เสียงคนม่วนก็ตู้เจ้าวัดบันมอนโอวันนั่งกับม่วนโอกาสเป็นการถูกมาควรตามหางนี่อย่างไรเสียงคนม่วนหลังเจ้าบันมอนนี่เป็นภาพนักเทศเสียงเขายังเป็ดเอาไปฟังเสียงตรงบ้านมอนเขาอายออกเลยครับเสียงเขาม่วนเขาเสียงเขามันสั้นไอโอกาสเป็นการถูกมาควรตามแบบได้เลยไปวัดอยู่เก่ามาจากต้านรังสีไปวัดอยู่เก่าอุบาวัดอยู่เก่าหันหน้าตึงใจก้นซื้อเจ้าตาตึงวันอุจารมาจ้านั้นมานี่ลูกก็ชิวนี่ให้เป็นอุจารญี่ปุ่นราชธาโดยชิวลูกของเดือนเขาถึงบอกเป็นอุจารเขาเลยชิวเอาหนีลบตลอดเราเป็นเราตุ้มจ่าอาหารป่อเราเติมเป็นคนหลวงนู้นคนหลวงขอเอากังสดานหลักกังที่หลังพระเจ้ามาเลิกครอบครอนผีคืนนี้จะได้ใจนะครับต่อที่เผาศพอาจารย์เบียบอกเผาก็อย่างผีหลักกังไม่อยู่หลังพระเจ้าสาราลูกพระธาตุถ่ายรูปมาสอนเขาหันอยู่สอแซงครับคนหลวงอยู่ว่าธรรมกรรมระฆังนะครับระฆังทองคำของเขาเสียงมันนวลถ้าขึ้นปีบนหัวระฆังวัดเลยซิวนี่ดังไปถึง2 ตำบลหมดแต่เขาผีเขาหัวเขามาหลับมันเป็นระฆังทองคำเอามาครั้งแรกโดยที่ศาลาคนหลวงก็เคยก็ได้ไปที่อยู่นั่นนะครับอยู่หลังพระเจ้าเอามาให้ครูบาต่อคำเดี๋ยวจะได้ตีละเดี๋ยวนี้ท้องฟ้ากำลังจะเข้าสู่ราตรีปากหมึกฤทธิ์กำลังจะเริ่มเข้ามาเวลาตกไปเข้ามาทุกคณะรอเวลาสักกรรมถ้าผักข้ามมันทำได้นะครับตอนนี้18:22 นาทีพอเปลี่ยนให้น้องสตาร์นาบุญตลาดปิดไปเปลี่ยนเสื้อเป็นผ้าก็กำลังเริ่มทยอยเดินทางกลับมาสู่วัดดอยซิวอารามสลีก็ด้วยกันออกกันลอยที่ผมต้อนรับพี่น้องเราเลยพี่นายอยู่ไทยมาหรือยังหลักการตั้งเอาไว้ไหนแกมาพี่นายอยู่ไทยนี่เตียนเล่าเป็นคนขี้อายค
คนเลือกตีละกังมาอายวันนั้นตีละกังปักป่องคูป่องมือป่องถ้ามาถึงแล้วไปพอละกังน้ำเลือดเอามาไว้ที่ด้านหน้าศาลาเด็กคนหลวงละกังนี่หรอเอามากำละคังละคังที่หลังพระเจ้าโอ้ยินดีปีดาขอบคุณนักเลยเรื่องเป็นอย่างยังแค่เดียวกันไปจะบูชาผ้านะครับบูชาหลวงเริ่มในเวลานี้พระสงฆ์องค์เองเรากำลังนั่งรอท่าสบายเลยละคังเขาไม่ให้อยากหรอกน้องละคังน่ะทำมากรรมละคังไม่เย็นทำมาให้เดี๋ยวพ่อจะตีต่อเป่าลมแล้วม้วนนะไม่อ่ะลมเองว่ะให้เสิร์ฟโคนเป็นอุตสาหกับโคนตีละคังนั่งงางๆเนาะเม่งเอาละคังมาตัวเด้อเอาฟังเพลงไปเด้อเวลาจะดิ้นอย่าลงเรื่องราว ข
เ
เ
ฟ้าดีครับฟ้าวันนี้เราทยอยเดินทางกันมาแล้วนะครับใครจะยามาให้ต้นได้แต่บาทเดียวขึ้นไปบาทเดียวขึ้นไปกับยาผ้าได้นะครับอันนี้ส่งเล่ากันอาจจะแจ้งที่ฐานวงการศาสตร์เราคนเดียวเลยไม่ได้จบไม่ได้ล่าไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ส่งที่ว่าคนเดียวผมเรื่องสอนถ้าผมไม่ว่านะขอเพราะว่านื่นเดียวเดี๋ยวด้วยกันเรื่องเอาว่านี่ไปถึงโปรโมทนะครับก่อนเด็กเปิดกำลังเดินทางมาถึงกันนั่งไกลชิดก็คุณเจ้าหลวงพ่อเจ้าพระนักสมบัติหลับปูนเด้อไปฟังเสียงเปิดม้วนม้วนคนอื่นกระโลงเลยนะคือกระโลงเลยโอ้โหรถฟังคนเดียวถ้าคนอื่นเสียงต้นๆหวานๆนั่นคือกระโลงถ้าจะรู้ความหมายก็ได้จากเบียร์ก็จะออกถ้าเป็นหนังล่าเราออกได้พูดละคือกระโลงแต่พวกนั้นคือฟักนี่ไม่ไรหรอกคือฟักนี่ไม่เรื่องเลยคือฟักของพวกนั้นคือกระโลงนี่พวกนั้นแต่เรื่องของความจัดเบียร์ก็ทำนะพวกเรานักปราบโมซกเสียงทองเสียงดุนเสียงกำเรื่องล่าเองโมซกเสียงดุนยิ่งบรรลุที่จะได้เอาที่มาสื่อการนะครับออกด้วยหลังโลกมันใจกับสุขอยเล็กๆสุขอยก็เดินไปกันละต้องจะว่าเลยจะว่าอาสุขุยมาละที่มาแก้ไขบ้านเอวางเอวแล้วก็ขายยาช่วยกันนะครับช่วยกันเลยเราให้คนเราเราถ้าทางไปอยู่ใกล้ๆเราอยู่ไกลแต่เดียวแล้วมาหันนะครับเปิดทางที่ดีจะข้างหนึ่งในชีวิตจะพอใกล้ๆจะพอกับกาแฟเนี่ยเอาไปอยู่ลานทั่วพอแค่หันนั่งด้านดินไส้ไม่เป็นไรเลยที่นั่งดนตรีอยู่นี่ด้านดินไส้อัศจรรย์วัดใบซีอัศจรรย์เลยอ่ะดินไส้ใกล้มาตาเดี๋ยวเลยสามัญญาใส่ลงทางมันก็มีกิจกรรมของมากมายใหม่ของเปิดไปเรื่อยๆนะครับเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอสักคำอะไรถ้าเปิดไปลงเรื่อยถ้าลงทางก็เหลือโลกนะครับเป็นโลกนะได้เก่งบ่อยนี่ก็บอกลงทางจะรู้เลยเจ้าของเราผู้รวยเจ้าของลงทางที่มาก็ได้ดีขึ้นเราโลภะเราอย่างมากับภาพพจน์กับตายไปจากหน้าเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นโลกพญานิพยาภพเล่นอยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภวางเลยนะว่าอธิษฐานคิดเอาบุญกุศลที่เราได้สร้างครั้งเดียวในชีวิตที่ได้ถึงจะหลวงยาผ้าถ้าทุกเจ้าของมรณภาพจะตายก็ได้มาถึงยาผ้าจานหน่วยที่คนว่าเราตายเขาที่เป็นหัวหน้าที่เขาอยู่เอาไปรุ่นระยะร่วมเข้าใส่เอายางร่วมเข้าใส่เผาหัวน้ำมันเขาละถ้าทุกเจ้าจะมันเป็นน้ำไม่เป็นไม่กาสลองจิ้มไม่จันไม่หอมเท่าไหร่ไม่สังปีไม่มงคลทั้งนั้นที่เราของพระเจ้าศรัทธาเรามีโอกาสเด้อได้ปิจาผ้าปิจาหลวงเจอจะไม่ได้พระคุณเจ้ารออยู่นี่พระเจ้ารออยู่เราขอไปปิจาตาเจตนาศรัทธาเนื้อศรัทธาบาทเดียวก็ได้หมดตรงนั้นนะครับเอาไปร้อยมาเอาหนึ่งตังเหรียญทองตั้งใบทองจ่องเชียงหนักด้วยเจอกันเรื่องการกันไปแล้วพดใกล้หมดเวลาแล้วนะครับเมื่อครับตะวันตกดินนะรอสักคำรอโรคเข้าหางเสี้ยนก่อนเดี๋ยวมันจะต้องพูดนักประเทศพูดนักขนาดเดี๋ยวมาโอ้จากตะวันพูดหน้าที่
ศรัทธาเราเนี่ยที่เดินทางมาถึงนะครับเดินทางมาถึงก็เดินมาตั้งหน้ากำลังปรับเปลี่ยนในโอกาสสุดท้ายในการหลวงเจ้าผ้าไปดำเจ้าเหนียงเข้ามาศรัทธาก็เริ่มมากันหลงกันลายขยับขยายมาตะบนเลยนะครับออกบ้านเอาออกโดยทำเป็นนอกนั่งเก้าอี้เต็มรถขอเก้าอี้มาเสริมเก้าอี้เขามีเหมือนเลิกเต็มคุยเลิกวิวมาสามวัดหมดวิวขึ้นมาแล้วนั่นบางทีเก้าอี้วัดเลยซิวมีปลายป่ายลุกไป600เนี่ยเดี๋ยวจะต้อง400คุณอุทัยสุภาลิตกุลหัวหน้าอ้ายกม.มาประจำหน้าที่กังสดานกังแก้วนั่นเลยอยู่ท่านใดอยู่ที่ไหนท่านผีจ้าคนเดียวก็มาทำหน้าที่ประจำเดียวเขาไม่ได้ผีละกังสัญญาละกังหลักถ้าต่อทำพิธีเผาเสียงละกังจะทำกลางวันม่วนสถานเลือดซุกใจได้ยินเสียงละกังทองคำเนี่ยมาท่านอุทัยอยู่ท่านใดมาไปเลยนะครับมาประจำหน้าที่ของท่านขอบคุณพ่อบ้านเลือดที่บริการญาติพี่น้องเขาทุกญาติพี่ของเก่าบริการดีหรือลูกหรือเมียกันผมก็ยี่มาเลยนะใครอยู่บ้านเลยเมียใจจมมาเห็นเจอเรื่องเป็นแต่แค่ขอบคุณหลายเวลาก็ผ่านไปเร็วทุกคณะพี่น้องก็เริ่มรำไรกันมาก็คุณเจ้าก็เริ่มรำไรกันมาวันนี้เวลา 19 นาฬิกาเดี๋ยวเวลาเป็น1 ชั่วโมงครับศาสนพิธีคงจะเริ่มขึ้นโดยอันพืชมาเนี่ยที่สาเหตุเผาตอนกลางคืนเพราะอย่างหนึ่งอากาศมันไม่ร้อนอากาศมันเย็นสบายเปลวไฟมันไม่แรงเหมือนตอนกลางวันมันออกอยู่ไว้ไกลก็ปานไฟซิวมีกระป่าตันไตนั่นป่าทั้งนั้นนะครับถ้ามันอยู่ลงไปกับไฟไหม้มันจะเชี่ยแล้วก็เอาตอนกลางคืนมันมีปุ๊กมีน้ำตกมีพวกไฟลุกเล่นต่างๆแสงสีปุ๊กอะไรต่างๆมันพอเรื่องสถานได้เพลินตาหนวกหูมันดังแต่ตาพอที่งามแต่หูนี่สภาพมันเสียงดังอันนี้ครับอันนี้เอาพิจารณาเนี่ยครับเล่นนำปอกออกไปบางสัตว์บางคนก็ผมจะได้ไปสักเตือวันนี้โอกาสดีมาวัดไปซิวมาหัวใจพามาหัวใจของบาเดียวมาเนี่ยจะจบจะหลับเลยที่ถ่ายเขาเลยเราก็จะไปเอาใบซาวมาใบน้อยมาเหมือนกันทอนเราจะไปเล่นจ่องไปดูซึ่งก็แบบมันมีเรื่องบาทขอบคุณด้วยนะครับบุญศรัทธาเราได้สร้างบุญศรัทธาเราได้ทำศรัทธาบุญนี่นะมันทำยากแต่มันก็ง่ายทำบาปครั้งเดียวด่าครั้งเดียวมันเป็นบาปถ้าทำโอ้ไปเรียกมาเขียวให้มานี่มานี่ถามว่าหน้าเขาคือว่ะหัวคอเองมาแล้วแหละก็แข็งเนี่ยนั่นแหละอันนี้ยาหมดอ่ะนะอันนี้จะเอาจะตั้งขลาเนี่ยมาเขาว่าอะไรเลยเอาหมดยากเอาลงนะลงโอ้สถานเลยเอาปปลถอนรถเลยนะครับคืนนี้มันน่าจะนับเต่าวันมันน่าจะนับเต่าวันเพราะว่าเมื่อวันมันนับเมื่อคืนบอกว่าเจ้ามันนับแต่เจ้า50 บาท50 บาทสตางค์เชียงวัดแต่ยอดสั่งเขาวันขับเลยสักบาทเจ้าไปพดไทยก็บัดตามเลยนะเนาะเขาเดือดเจ้าอะไรที่ฮอมันก็บาทต่อบาทไก่ไม้ไก่ทับไก่ดมถ้าตามก่อนมันก็ฟังไม่ดีใจเลยอาจารย์นะครับจาผ้าหักผ้าเลี้ยวมาตีโต๊ะเลยนะครับพระสงฆ์องค์เจ้ารอพิจารณาผ้าไตรของสุขุมอุจาคุณผ้าอุจาคุณหลวที่จะได้
เอาเขาใส่ละล่างล่างรถล่างล่างหรือถ้าสรีละล่างของตุลงขยันสัจวโลอันนี้นั่นเลยมีขอบคุณยาวเลยขอบคุณนักขอบคุณหลายๆบุญไผ่บุญมันตอนนี้ไผ่ทำแกงกันได้บุญกุศลที่เขาได้สร้างคนมันมีการทำแกงกันนะครับคนใดทำคนนั้นได้คนใดทำคนนั้นได้ระวังรถด้วยรถขึ้นมารถสลาออกไปวันที่หน้าสภาพี่น้องจากบ้านต่างจองนั้นกำลังใจพี่น้องไวซิวนี่โอ้ดีใจขนาดหัวบางทีคนมานะครับมีแรกเนี่ยจากใจจริงเป็นหัวมีพี่น้องสภาต่างบ้านทั้งหมดเข้าบ้านไวซิวนี่ไก่เพิ่นมันอยากเดียวขึ้นดอยคนเท่านี่ออกไปไวซิวบ่ายมาละหัวได้เดียวขึ้นดอยจื้อมาได้เนี่ยไวซิวนี่เป็นหมวดที่สามจ้างก่อนจ้างที่หนึ่งติดพี่น้องสภาเขาอยู่นี่จ้างที่สองขึ้นไปทางกลางจ้างที่สามปักวิหารพระธาตุวัดตะมุนนี้นะครับในตะมุนสายนำเมืองสองแปลงวัดมีสามจ้างเลยคนใดได้มาอยู่วัดนี้โอ้ไปอยู่ลึกสามจ้างมันสามจ้างแต่ถ้าใครบอกแข่งแรงแล้วบอกเข้าคอนมาเลยบอกเข้าคอนมันวัดไวซิวเจอนะครับต่างใครสแกนได้เลยสแกนได้เลยครับไอ้ที่มันมีเงินสแกนได้เลยอุจาภาพอุจาหลวงตามเอกนาก็ทำบาทเดียวครับบาทเดียวอุจาภาพได้เราไม่ต้องการเงินมากมายแต่เราต้องการอานิสงส์ให้ทุกท่านที่เดินทางมาไกลท่านได้บูชาผ้าบูชาหลวงรู้จักไว้หลวงปืนถ้ารู้จักไว้หลวงได้ไหมกับบูชาหลวงต่างคนไม่รู้จักหลวงเราตอบให้ว่าปืนทำงานเองมาได้ครับท่านตอนนี้หัวหน้าได้มาเกี่ยวได้มาจาคุณของพระสงฆ์องค์เจ้าขอบคุณนะครับวันนี้วันสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้องทั้งหลายท่านใดที่ยังไม่บูชาหลวงบูชาผ้าไตรเดียวนะครับใส่ผ้าความใส่ผ้าศรัทธาของพี่น้องทั้งหลายบุญคนใดทำคนนั้นได้คนนี้การทำเพื่อกันคนใดทำคนนั้นได้โรงทานก็สักกรรมก็เปิดเรื่อยๆนะครับเปิดเรื่อยๆพี่น้องต้องลงหลักโรงทานท่านหลวงจอกท่านกระโดดเรามีโรงทานอะไรแกก็เริ่มเปิดเป็นโรงไม่เริ่มแรงพ่อกันก่อนถ้าเพิ่นเปิดคนลุ่มมาเขาพิษเขาไปก่อนเขาต้องเปิดเสื้อถ้าเพิ่นสลายตัวแสดงว่าเสี่ยงเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวโคตรเกิน3 นาทีอันนี้ครับโรงทานก็คือที่มันเหมือนนักครับม้วน5 นาทีหมดเริ่มกินเนื้อจะทาเขาถูกขวดไปไหนเขาได้กินเลยถ้าไปกันไปอยากเลยมันลำบากตายไปนี่ต้องเข้าจับไปแก่มันได้กินได้ตายโอ้ไม่ได้กุญแจผ้ากุญแจผ้าบาทเดียวเลยบาทเดียวไปหลับเราเลือกหลับเราหลับบาทเดียวเป็นบุญหน้าขนาดบาทเดียวเลยเป็นบุญหน้าต่างเราไปปันเราใส่เนี่ยเราพอสักบาทเท่ามีจานนะแต่เจ้ายึดปันนั่นแหละค่ะเป็นหน้าขนาดเอเต้จะตาอันตรายลดไฟหมักเด็กความเด็กเกษตรลดวันลดต้นไม้เชิญนะครับลดหมักเด็กความเด็กลดองเทศครับลดเนี่ยองเทศเขาอยู่มันนอกเขาโอ้แล้วลดเลยลดเลยโอ้ให้ลดของพ่อลดของพ่อไปมา
และตะเกียงลำพูนเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุอริพุชัยที่ท่านเจ้าหน้าที่ด่านวิโรจน์สภาวัดดอยสิงห์อาจารย์ด้านหน้าเลยครับอาจารย์เลยครับวันไหนต่างเจตนาสภาเราไว้สามคนหลวงวันนี้แต่งชุดขาวเลยฮอกเต็พระเจ้าเขาฝนตกทำดำอ่ะชุดขาวตั้งแต่ที่เปิดคนว่าที่เปิดปีเสื้อขาวเกงขาวจะได้บุญนักกว่าเพื่อนพระเจ้าเขาดำมันอันนี้นักกว่าเพื่อนสภาเลิกเตรียมความพร้อมครับท่านใดที่มันมีที่นั่งนะครับขยับขยายมานั่งด้านหน้าเมนตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เดินทางมาถึงแล้วสู่สถานที่แก้ววัดดอยซิวจะเข้าสู่สถานที่นั่งแล้วก็สภาเราก็เตรียมตัวเคารพหลวงพ่อเด้อไหวพนมมือยกมือไหวสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อมาถึงละมาโปรดพี่น้องสถานดอยซิวนะครับอาจารย์เบียร์เลยตาพร้อมแล้วดำเนินการต่อได้เลยมองไปแล้วอาจารย์เบียร์นะครับ1 2ขอบคุณคนหนาหน้าได้ประชาสัมพันธ์ภาพตอนเย็นตั้งแต่โรงทานเจิญบอกบุญกล่าวเจิญพี่น้องศรัทธาต่อผ้าตามผ้าปังสุกุลตามหลัวตามฟืนสำหรับตอนนี้กองอำนวยการเราจะยุติโอนเสียงเข้าสู่ในพิธีส่วนกลางตกผ้าไตรบรรทับพิษเป็นขนาดหนึ่งแต่ว่าเขาโอนเสียงมาทำเพศบันไดผ้าไตรกับหลัวเปิดบริการเรื่อยๆจนกว่าหลวงพ่อจะเต้นทำจบเขาก็เก็บกองอำนวยการตอนนี้ยังเปิดบริการปูจาหลัวปูจาฟืนปูจาผ้าไตรตามปกติในโอกาสวันนี้กล่าวถวายการต้อนรับและถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุอริพุนชัยวรมหาวิหารพิธีกรอาจารย์ไปซกปราบยามเจ้าลักนีหลวงพ่อละปูนมาจ่วยตุลุงหยำหลวงพ่อขึ้นอาสงบายมาโตยหาดอยซิวแมลงตันกันอยู่ตอนนี้หลวงพ่อไปบายสีทูลพ่อขวัญที่วัดบ้านแก่นใจตำบลนายางอำเภอซกปราบดังนั้นก็เดินทางไล่เลี่ยกันมาพิธีพระราชทานเพลิงศพพิธีกรอาจารย์มาถึงก่อนหลวงพ่อเป็นตั้งพัดยศที่ลำปางก็เมตตาเดินทางมาถึงในยามค่ำบรรลักหลวงพ่อพระครูบรรพตวรพิทักษ์ตุลงขยันสัจจวโรตอนนี้ถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูมโนกิจจารธรเจ้าคณะอำเภอแม่ทาเจ้าวาดวัดทากาซึ่งเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ของพระครูบาต่อพระครูปนัสสุภชัยพัทเทกเมธีตอนนี้ครูบาต่อได้เข้าถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกผู้เป็นพระราชาคณะหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นเจ้าคณะจังหวัด1 เดียวใน77 จังหวัดประเทศไทยมี77 จังหวัดพระสงฆ์ที่บายสีทูลพระขวัญเรียกขวัญได้
มีจังหวัดเดียวลำพูนนอกนั้นห้องขวัญอะไรหลวงพ่อลำพูนนี่เป็นพระราชาคณะจันเทศบายสีทูลพระขวัญถวายพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็เป็นพระสงฆ์ที่กระโลงได้หนึ่งเดียวใน77 จังหวัดไพเราะที่สุดดังนั้นทุกงานที่ผ่านมาพระมหาเถระผู้ใหญ่รูปต่างๆตั้งแต่สูงสุดอายุ100 กว่าปีคือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ครูบาเจ้าคำปวงวัดพระเจ้าตนหลวงสี่คมคำต้งเอี้ยงเวียงพะเยาหลวงพ่อก็กระโลงเป็นทรงสกามนับว่าตุลุงหยันเขานี่มีบุญที่สุดหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกได้มากระโลงทรงสกามซึ่งหาฟังได้ยากเพราะหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระราชาคณะจันเทศดังนั้นวันนี้จะฟังธรรมจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดวันนี้แม่ม้วยก็ดีแม่พรพิมลคณะศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทของวัดดอยซิวบ้านดอยซิวศรัทธาในตำบลห้วยทรายตำบลร้องวัวแดงใกล้เคียงไปถึงเขตแม่ตาดไปถึงแม่ตาดแล้วก็ไปถึงร้านตองหนองแซกไปถึงแม่โป่งต้นพึ่งอำเภอดอยสะเก็ดก็หากจะหลั่งไหลกันเข้ามาบ้านหม้อเพิ่นจะโป่งตุลุงคำพระครูปิยะธรรมทัศน์มาดูงานวัดดอยซิวนี่เด้อเพิ่นโป่งตุลุงใหญ่บ้านหม้อเพิ่นก็จะมีการดังนั้นปล่อยล้อตุลุงคำเป็นพระมหาเถระอายุยืนของเมืองสันกำแพงตุลุงละสังขารไปได้84ครูบาวัดบ้านหม้อก็ละสังขารไปตุลุงบ้านหม้อไปก่อนตุลุงอยากไปลูนคนโบราณว่าตายลูนไปก่อนตายก่อนไปลูนดอยซิวโป่งตุลุงอยากเหี่ยก่อนแล้วก็โป่งตุลุงคำเพราะมันเป็นตำบลห้วยทรายเดียวกันนอกตำบลนี่สันกำแพงยังเหลือหลวงพ่อพระครูสิทธิปัญญาพรครูบาอดีศักดิ์วัดสันกังป่าจะโป่งวันที่16 มกราคม70จองไว้เรียบร้อยแล้วต่อมาจะโป่งหลวงพ่อพระครูทิพยพิมลครูบาเจ้าอินปั่นวัดสันใต้สันกำแพงนี่มี4 รูปเป็นตุลุงหยันเมืองสันปะตองปี70ปีหน้าทัดจากหลวงพ่อสันกังป่าจะโป่งพระครูวีระปุณเขตวัดสันไซมูลปนาวันที่17 มกราคมจากนั้นจะโป่งหลวงพ่อมาแห่มติด1จะโป่งที่วัดอำเภอแม่อายแห่มติด1วันที่24 มกราคมทัดมาแห่มติดวันที่30ปุ่นจะไปตากโป่งวันที่30จะโป่งวัดต้นโจกชัยประการอำเภอชัยประการเชียงใหม่31โป่งเจ้าคณะอำเภออุ้มผาง14 กุมภาโป่งพ่อครูวัดละโวห่างดง28 กุมภาจะโป่งหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเชียงของวัดศพสมเรียงกันไปอย่างนี้นะครับเปิ้นโป่งตุ้เจ้าเปิ้นเอายามแหลงละดูเดือน3เดือน4เดือน5ละดูเดือน6ทลามไปหัวเดือน7ก่อนปีใหม่เปิ้นโป่งตุ้เจ้ายามแล้งมาได้หมายความว่าเป็นยามฮ้อนแปลว่าฤดูหนาวไปหาฤดูฝนบ้านเฮาว่าออกแล้งแห้งไข่กลางภาษานี่บัดนิยมโป่งตุลุงครูบาสังฆะดังนั้นเปิ้นว่าฝนมันตกปีนี้มันเข้าภาษาจ้าบ่ได้ตุลุงอย่างเขานี่โป่งเดือน10ออก7ค่ำดังนั้นกูเตือนในเดือน10เป็นนี่เข้าภาษาละปีนี้มีเดือน12เตื้อไทยว่ามีเดือน8 2 ผลเป็นปีอธิกมาเข้าภาษาไปเข้าเดือน10ผลหลังกูเดิมดังนั้นกูเตือนในศีลหน้าศีลในนี่เข้าภาษาละปีนี้ยังไม่เข้านะครับไปเข้าเดือน10ทุติยะผล2ดังนั้นการโป่งตุ้เจ้าวันนี้ทีมงานทรงสการแม่ประธานกีฬาการสุพรรณรัตน์
นำทีมส่งสการมาป่งตุลุงขยันสัจวโรเพิ่นว่ามาปิดเทอมที่วัดดอยซิวนี่เลยสุดท้ายละตั้งนี้ต่อไปจะเข้าวาษาเพื่อจะยุติการป่งครูบาสังฆะไปออกแรงที่เดือนธันวาพูดก่อนธันวาหน้า8 จังหวัดภาคเหนือลำปูนลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนพะเยาแป้น่านเชียงรายเปิดนับอีกทาลามไปหัวเมืองตากที่มีคนเมืองคืออำเภอบ้านตากสามเงาที่มีคนเมืองอำเภอแม่สอดแม่ละเมาแม่ละมากแล้วก็อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรที่มีคนเมืองอยู่ดังนั้นก็จะถือว่านับแค่น้อยหนึ่งเป็น10เป็น9 จังหวัด10 จังหวัดเป็นเมืองกำแพงเพชรที่มีครูบาสังฆะทุกคนเมืองอาศัยอยู่มาถึงเมืองสันกำแพงของตุลุงเขานี้วันนี้ดอยซิวต้องยอมรับเรื่องการบริการงานวันนี้ว่าการจัดสถานที่ของดอยซิวถ้าประเมินคะแนนได้เต็ม100ดอยซิวนี่เพิ่นว่าล่าแม่เหือไม้เปล่าถ้าคนบหลายนี่ตุลุงอยากได้นอนบนศาลาไปได้ลงมานี่แน่เพราะวันนั้นนี่เปิ้นลากแม่เหือไม้เปล่าประการที่1ลากลงดอยซิวบักเกยจักตั้งหลังสะเตือนอกจากบ้านปะเมี่ยงตำบลปะเมี่ยงตำบลเทพเสด็จเมืองออนเขานี่ที่อยู่ปะเมี่ยงนี่เปิ้นจะจักตั้งหลังตัวศพตุลุงขยันนี่จักภาษาตึงหลังจักภาษาตึงหน้าหลังลงดอยซิวมาหมู่จักตั้งหลังนองไว้เพื่อมันโวยลงไปหมู่จักตั้งหน้าก็จักแหงไปขึ้นลวดลงดอยซิวมาอ้อมออกประตูวัดตะวันออกว้ายขึ้นมาขึ้นดอนนี่กันนั้นจักกันตั้งหน้าถ้าคนบลายตุลุงได้อยู่ประตูพุ่นดอยซิวนี่สามัคคีดียิ่งหายห่วงขึ้นมาจนถึงภาษาหลวงนี่ได้ยอดเยี่ยมพลังของดอยซิวนี่เป็นหนึ่งวันนี้เก้าอี้ที่เป็นตั้งอย่างนี้นะครับถ้าไม่ใช่พิธีพระราชทานเพลิงศพเปิ้นจะมานิยมตั้งเก้าอี้เป็นกิจลักษณะเลิศมาแรงนะเมื่อตอนบ่ายครูบาต่อจะตั้งอันนี้เก้าอี้พระมหาเถระเก้าอี้ประธานเก้าอี้ข้าราชการเก้าอี้พ่อค้าประชาชนศรัทธาญาติโยมเพื่อจะตั้งเป็นกิจลักษณะแล้วพระราชทานเพลิงแล้วเมื่อแรงบัดนิยมตั้งเป็นกิจลักษณะดอยซิวเขานี้ตั้งเก้าอี้เป็นกิจลักษณะได้นั่งเป็นตีตอนนี้หลวงพ่อพระครูอดุลยานประยุทธ์ครูบาเจ้าจันติมอินตยาโนรองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดหลวงมัดไตมาถึงถวายการต้อนรับหลวงพ่อครับดอยซิวนี่ตั้งเก้าอี้เป็นตีอื่นเปิ้นโป่งครูบามหาเถระเปิ้นจะเก้าอี้ซ้อนกันกับพื้นต้นไม้ซ้อนกันที่เจงวิหารซ้อนกันที่เจงศาลาแล้วคือไปถอดเก้าอี้มานั่งคนเดียวดอยซิวนี่ศรัทธาพ่อบ้านก็เข้มแข็งตั้งเก้าอี้เลี้ยงแหลกให้ศรัทธามานั่งเป็นบ้านแรกแล้วศรัทธาเขาเอาเก้าอี้มานั่งแล้วแห่งมืดไฟมันว่าเข้าประสาทฮอตหน้าลุกหนีบุญวันเก้าอี้เหี้ยเบอร์เป็นปากเลยพระเนรได้เพียวดังนั้นถ้าไฟว่าเข้าประสาทแห่งมืดเก้าอี้ก้นไผ่ก้นมันแดงปอแดงเขียวปอเขียวขาวปอขาวเอาแดงไปซ้อนเขียวมันไม่ใช่ชนิดเดียวกันขาเก้าอี้หักมดสัมปิดปากใหญ่ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะฟังธรรมแล้วนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาสมบัติอาภากโรด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอท่าเรือวัดสะตือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เมตตามานั่งที่เก้าอี้รับรองกระเดียวบ่เกิน10 นาทีเขาจะฟังธรรมละวันนี้เจ้าหน้าที่รถบรรเทาสาธารณภัยแต่ละเทศบาลได้เอารถมาเทียบวันนี้เราจะพยายามใช้น้ำให้น้อยที่สุดเพราะว่ากูเตือนเขาโป่งประสาทใกล้วิหารใกล้ศาลา
วันนี้ดอยซิวมาได้ใกล้อะหยังอยู่กลางแพะกลางต้นไม้ดูตั้งปงดังนั้นเขาจะเอาไม้อย่างโบราณวันนี้ถ้าประจำเป็นแต่นี่เขาจะประฉีดน้ำเพราะว่าเทวดาพรมเพื่อมันจุ่มใบไม้แห้งหรือละเป็นใบไม้เปียกแต่ว่ารถดับเพลิงก็ให้เตรียมไว้เด้อไม่ใช่ว่าเตรียมเตื้อสะเก็ดไฟมัดไฟมันลอยไปติดหลังคาเต็นท์ที่อยู่ตับใกล้หลังคาเต็นท์มีมูลค่าหลายหมื่นบาทถ้าว่ามัดน้อยๆมันปิวไปโดนหลังคาเต็นท์รถดับเพลิงฉีดขึ้นหลังคาเต็นท์ได้เลยไม่ต้องเกรงใจหัวไผ่หัวมันเพราะว่าเต็นท์จะไหม้20,000 ปลายก่อนดังนั้นรถดับเพลิงเกียมฉีดรอบๆสำหรับหลังคาเต็นท์หลังคาหมู่แห่กุฏิวิหารกุฏิมันใกล้เป็นเอาเลี้ยงน้ำวิหารเลี้ยงน้ำกุฏิวันนี้บนโป่งท่ามกลางดอยซิวมันเป็นดอยที่ประสูงลงไปประต่ำลงไปอยู่ในอำเภอสันกำแพงลายคลองชลประทานดังนั้นรถดับเพลิงกระเดียวจะใช้สายที่ลากออกมาจากรถหนึ่งเราจะไม่ใช้ตัวฉีดที่ติดกับรถชี้แจงเจ้าหน้าที่รถบรรเทาว่าเราจะใช้สายที่ลากออกมาจากรถประสิทธิภาพจะดีกว่าตามประสบการณ์จะไม่ใช้ตัวฉีดที่ติดกับรถหากว่าจะฉีดเอาเป็นฝอยก็คือเป็นฝอยฉีดตั้งขึ้นก็คือฉีดตั้งขึ้นฉีดตรงปุ้งเข้าไปด้านในก็จะได้ฟังเสียงที่นี่ที่เดียวหนึ่งดังนั้นกระเดียวสถานรถดับเพลิงให้เตรียมพร้อมทุกอย่างทุกประการวันนี้ครูบาเจ้าต่อวัดหาแม่ปะคาเป็นลูกหลานชัยสกูลอินตะปวงของตุลุงหยันและบรรดาพี่น้องดอยซิวว่าตุลุงอายุได้64วาษา44ครั้งมาดำรงท่าขันตุลุงกินมหาราชเลยเวสสันดรชาดกกับห้วน11ดังนั้นสมัยก่อนตุลุงเปิดกินมหาราชหลวงพ่อวัดหลวงละปูนนี่เปิ้นนั่งกันมาทีท่วนเก้าตุลุงอย่างในมหาราชเปิ้นเอาเสียงหลวงมาทีนี่เอาเสียงน้อยตุลุงตั้งนักโมคือวิหารวัดดอยซิวลำพักตุลุงเป็นพระมหาเถระครูบาต่อจึงได้ให้ช่างศาลาพิหารนิเวศไมพรมบ้านประขามลงทองสิงห์ได้มาแปลงภาษาจตุรมุขพิมานดังนั้นโบราณว่าเจ้านายภิกษุสงฆ์เจ้าฟ้าเจ้านายแล้วก็พระสงฆ์ยามปลดปลงวายชีวาประเพณีเจ้าพาราโดยเฉพาะเชียงใหม่ละปูนเฮาสร้างปราสาทสูงเรืองรองบางหลังก็ใส่นกบางหลังก็เป็นปราสาทพิมานงามสิ่งคลิ้งแถวเถือกทองประชามากเนืองนองล่าภาษาเผานอกนครอย่างที่เราผ่านวันนั้นสมัยก่อนล้านนาไทยศพคนใหญ่มีหน้าตาเหมือนตุลุงขยันใจไฟที่นำมาจุดจรวดเล็งให้ไวก็ได้รอพอเดิมวันนี้สลาบอกไฟคุณภาพหลวงพ่อจะจิบอกไฟลูกหมูซาปั้งไปโต๊ะของชนประธานปุ้งล็อกของชนไปอ้อมไปตึกตีหัวก่อนถึงร้องวัดแดงอ้อมปิกมาถึงวัดดอยซิวได้โป่งตุลุงอย่างตี 2แสงบอกไฟยาวศพคนใหญ่มีหน้าตาใจไฟที่นำมาจุดจรวดเล็งให้ไวเป้าหมายคือปราสาทมีหม้อมากทานดินไฟจรวดพุ่งรี่เข้าใส่ติดเฝ้าไหม้ไฟลุกพลันปัจจุบันไตล้านนาบ้านเฮาเมืองเฮายังรักษารีดเก่าก่อนปราสาทงามบวรแห่จักศพยังคงมีปราสาทนั้นคือเมนทำเชกเช่นเมนเคลื่อนที่บ้านเฮาได้เป็นลากปราสาทเฮาไม่ได้แปลงเมนของคนไทย
บ้านเฮาเมนมันไหลได้คุณธรรมเช่นเมนเคลื่อนที่นี่ไหลได้งามล้ำเรืองรุกจีสถาพรต้องไฟมันใส่ล้อเลื่อนจักลากไปเดี๋ยวนี้ทุกแห่งหนประชาชนผู้ดีไพร่จักศพปาคันไลสู่ปัจจาที่นอกเวียงทุกศพใส่ประสาทงามที่หน้าบ่เอ็นเอียงบ่มีใครขึ้นเสียงหาว่าคึดเช่นโบราณดังนั้นจึงตั้งปราสาทพิมานมากปราสาทของเทวดาเทวดาเจ้าตนมีภาษาทงามที่สุดคือพญาอินตาเจ้าฟ้าธิราชเปิ้นจำลองปราสาทพญาอินไปเรียกว่าเวชยนต์ปราสาทเอามาแปลงภาษาตุลุมขยันนี่งามเหมือนของพญาอินถามว่าเคยหันกองเคยหันแค่หันกองหันเตือกสักเก้าสิเก้ากันไปนาดาของตุลุมยันเหมือนพญาอินแปลงปราสาทโบราณตั้งเสาไม้สร้างไว้4 ต้นท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนทางติ๊กตอกหลวงพ่อได้ฮือสารธรรมเรื่องจาตุปริสุทธศีลอันว่าความสังวรสำรวมในอินทรีย์แห่งพระสงฆ์ดังนั้นคนตั้งเสาไม้สร้างจตุแปลว่า4มี4 ต้นเขิงผ้าไว้บนปราสาทผืนหนึ่งศาลาเขิงไว้บนพุทธผืนหนึ่งศาลาปูผ้าไว้พื้นปราสาทได้อย่างผืนหนึ่งผ้า2 ผืนนี้จำเดิมแต่พระพุทธเจ้าเสด็จรับขันธปรินิพพานที่เมืองกุสินาราแคว้นมลกษัตริย์อันว่าพระมหาอนันตเถรเจ้าได้เขิงผ้าไว้ที่ไม้รังคู่ก็เป็นผ้าเพดานได้ปูลาดผ้าไว้ที่ใต้ร่มไม้รังคู่นั้นพระพุทธเจ้าประทับนอนสายญาติแล้วเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานไปเป็นธรรมเนียมการปลงศพพระสงฆ์เขิงผ้าพิดานไว้ตั้งบนยามไฟลุกขึ้นที่ปราสาทยอดนี่ผ้านี่กึ้งไว้ตั้งบนเมื่อไฟล้วงขึ้นไปเมืองอินพรหมยมราชเดือดร้อนกับเทวดาทั้งหลายปืนปราสาทปูผ้าไว้อย่างผืนหนึ่งเมื่อไฟล้วงไปเมืองคุดเมืองหน้าบาดาลกับใต้ใส่บางศูนย์บางวันใส่ชัดเป็นเครื่องยศปรากฏแห่งพระสงฆ์ผู้งามด้วยศีลาจารวัตบัดนี้ตุลุงได้จากหมู่เราไปแล้วสุดท้ายจะได้กินตามฟังธรรมอุทิศถึงแก่ตุลุงขยันสัจวโรเราจะฟังธรรมในบารมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดครับบัดนี้เรานิมนต์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกประธานสงฆ์ผู้เป็นพระราชาคณะได้เมตตานั่งเทียบธรรมะจะได้เทศนาธรรมกับหนึ่งแล้วจะได้หยาดน้ำหมายตาได้น้อมนำอุทิศถึงแก่หลวงพ่อพระครูบรรพตวรพิทักษ์ศรัทธาที่มาก็สามารถบูชาหลวงบูชาฟืนได้เรื่อยๆระหว่างที่หลวงพ่อเทศธรรมทำบุญได้วันนี้ตะกี้ศรัทธาวัสดีออนใต้ดอกแห่คนตามยอดตามมาตามเป็นการทำโมทนาทุกปีใหม่ของตัวลูกศิษย์เป็นครูบาเจ้าจันทรังสีครูบาอย่างนี้เป็นศิษย์ร่วมสำนักทุกปีใหม่เลยแต่ก่อนอยู่วัดกุเต้าครูบาอย่างเท่านี้รถเคลื่อนเข้าไปข้างในหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเมตตาเทศนาธรรมวันนี้ศรัทธาเอาเต็มดอยซิวศรัทธามากพวงหลวงไหลช่วยกันลำนับลำนาเครื่องกินกวาดาแม่มวยก็เดินทางมาเป็นเจ้าภาพจะเจ้าประทอดพระไตรเปิดคุณแม่วันนี้แม่นายกเรียนแม่นายกท่านก็ดูแลกันตลอดสาธุคุณแม่ปลื้มใจวันนี้เห็นคุณแม่แล้วคุ้มที่สุดปีนี้อายุยืนนานประนมมือนกไวน้อมสักการะบูชาแก่พระพุทธรูปเจ้า
กราบพระพุทธรูปพระเจ้าหลวงในวิหาร เก่าแก่แต่โบราณพระธาตุเจ้าลอยซิวทะปนาตั้งไว้ในเมืองสัตเปกและกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พระฟังธรรมพร้อมกันสืบไปเนิ่นอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมะกรังกโรมัสเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมเลยตนแอนปราบต้องแตนกระดานตองทำใดดีท้าทอเป็นกองแห่งนักปราบศรัทธาผู้ขาตั้งหลายก็ขอยออภิวาทวันตายกหาถาใส่เกลาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมธัมโมธัมมังอนุกัมปิมังพระจังอรหันตังกะโลมาขอถวายความเคารพบายจำติดล้อมเจ้าคณะอำเภอสัตแตงพร้อมโดยท่านเจ้าคณะอำเภอแม่ทาท่านพระครูมนูกิจจาทองและพระเทรานุเทระทุกรูปขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันทรงสการตั้งค่าถวายหลวงพ่อท่านพระครูบรรพตวรพิทักษ์อดีตเจ้าอาวาสวัดดอยสิวหรือตุลุงหยังสัจจวโรอายุ65พรรษา45ที่ได้ถึงแก่มรณภาพไปต่อจากนี้ไปก็มาจะได้เทศน์ธรรมมาลัยโพธิโลกเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาครั้งสุดท้ายในงานทรงสการตั้งค่าครูบาหยังสัจจวโรท่านทำกันนี้ชื่อว่ามาลัยโพธิโลกท่านทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังกันมาโดยตลอดนี้ก็จะตั้งใจเอกธรรมและประกาศเจนท่านทั้งหลายได้ตั้งใจฟังและบุญโมทนาส่งบุญส่งกุศลไปด้วยพระครูบรรพตวรพิทักษ์ตามรับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุรานามัยนิย
กัตตัสสะสังกัจจังธัมมันจะสังฆัญจานามิตวาสักการะจันนาปัตตังมาลายานามวัตถุปรมาตาวิจิตตังอาราภิสังสัมมาเสติดุราสัพพุริสัตตังหลายอาจารย์เจ้าตนแห่งกัมปีมาลายอันนี้หากตั้งไว้เป็นติไปละสักการบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเพื่อหายอนตรายตั้งภายในและภายนอกพวกเราขอขันธสีมาด้วยกัมปีมาลายอันนี้ละนาตามอัตถกถาแห่งบาทนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายเพิ่งรู้ด้วยดังจักวิสัชนาไปนานี้เติบนักมิตรป่าบูคาเก่าไว้ยังพระนวโลกุตรธรรมเจ้าเก่าปากกากับดังพระปริยัติธรรมดวงบานงามเสด็จบังเกิดแต่พระอุรานักมิตรป่าบูคาเก่าไว้ยังอริยสงฆ์ตนตรงจัตุปริสุทธาสินใสสะอาดตนปฏิบัติตามรอยพุทธบาทสัพพัญญูนำเอาคำสอนตนรู้โลกลาบังเกิดศรัทธาประสาทแก่กล้าแก่ผลและเทวดาตั้งหลายแอนนาอติเตคาลีในกาลาอันล่วงแล้วยังมีตนแก้วมหาเทพเจ้าตนหนึ่งชื่อเทพมาลายตนตะลงสินใสพิเศษประกอบไปด้วยเหตุอิทธิฤทธิญาณก็อาศัยซึ่งบานนั้นนึ่งจึงว่ากรรมโปรดจากการนั้นอยู่ในเขตดำปัญญาทิพย์อันเป็นที่อยู่แห่งแก้วเจ้าทั้งสามทักการดังนี้ในวันหนึ่งใสมหาเทพเทพมาลัยตรงนู้นอาจเจ้าก็กาไปสู่ยังนรกเพื่อจะยกเอาฝูงเอกอันใดสังเกตไว้เมื่อนานเจ้าก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพญายมอีกบานวันนั้นและนาในเมื่อพญายมอาราธนาโอ้ยังตนแก้วเทพมาลายก็พาสลายแจ้งจอดชราทุรอดทุกอันว่าพันเตถ้าไว้เจ้าตนบุญหากเจ้ากุลุกจากประเทศเทศแดนในมานันจาอากาศโตหาเทพเทพมาลัยก็ขานกำไปหรือที่เราลุกจากยมกูที่เมืองพ้นมามีคำถาธนามาให้โทษฝูงวันสัตว์อันต้องทุกโทษอยู่ในอาบายแต่ดีเลพญายมพระราชก็จิกยกนิวาสวันตาว่าข้าแด่เจ้ากูตนมีบุญมากจบฉลาดรู้รอดพระเจ้าเมืองนอกจงกูเขายังรู้กระทำบุญมีมากรู้ว่าเขากระทำบาปมีหลายอันจาเตสัตตาว่าสัตว์ทั้งหลายมันมาเขาลับอาไปเมืองคนตนเข้ามาสู่มาอยู่ห้องอาบา
ยังมีหลายเหลือล้นเขาก็พาตันนาให้พ้นจากทุกข์โทษไปเสวยสุขโสดสำราญด้วยพุทธสมบานแห่งพระเป็นเจ้าแด่บังเกิดเป็นพระมหาเถรเทพมาลัยตนตะลุงสินใสสะอาดเจ้าบริอาจให้ดูยังภูมิสักโรอันต้องโตดมีอยู่หลายโกรธหลายแสนเจ้าก็ไปสู่แดนนรกแปดแห่งอันกับวิบากหากตกแต่งเป็นไปตนว่าวีพระณีงอใหญ่โลหะคุมพีใจก็ดีอุดสุดนรกมีขอบเขตสังฆาตนรกเวทภูมิตายแล้วกับกายมาเป็นตูดังเก่าอเวจีนรกนั้นลาวสักร้อนเอาได้ฟองไฟบังเปิดเป็นไฟลายเมืองโรลุกนรกเป็นดังเครื่องคงชักสังนรกสักพักแถวปลอดวิริยนรกปอดสุดตายเจ้าก็บ่ดูได้แต่ใสมีใจมักให้โพดยังฟูงสักนรกพ้นจากตกอบายเจ้าก็อดหายสังเกตไว้เว้นแต่โพดก็ได้เวรประการยังจะทรมานกันบาปเพราะอนันตริยกรรมหากเป็นนักจะเอารอไว้ถ้าพระอริยเมตไตรจะลงมาทลักทายโอดพ้นโทษมาไปรุนแรงงานพระมหาเถรเจ้าเทพมาลัยก็คิดคืนไปไว้ก่อนจะสู่สำนักยมราชาบอกกล่าวว่าดุรามหาราชตนฉลาดเป็นใหญ่ในอบายฟุ้งสัตว์ลายทุกหมู่ดวงนาผู้ยิ่งใหญ่อันตรมทุกอบายมีลายมาโดนเขาก็ได้พ้นก็คือพวกกตัมเวนาภัตตาจะรอตาพระตนมาบ่เศร้าพระอริยเมตไตรเจ้ามันจะลงมาโพดฟูงสัตว์และงานยมราชาปัญญายมราชประยกอาปันตาบัคเดเจ้าตนมีบุญมากตนบุญนาโพดภูมิสัตว์โลกศาสตร์ดีๆอันบุคาโมสั่งกรรมขอเมตตานำไปบอกแก่เจ้ามันนอกยมปูเขาเร่งรีบกันทำบุญเฮือตามรักษาศีลภาวนาบานยับขาดจะได้พระมาตราสาจะได้พลิกพอกขึ้นมาพลิกเก่ายังมาตะลงทุกเข้าในอเวจีเขามีไก่ดีเป็นพ้นจากทางเส้นเข้าสู่อบายขอนิมนต์พระเป็นเจ้าจงไปพาแผ่เอาคำไปบอกแก่เจ้ามันออกยุบตูยังเอาได้กระทำปานาติบาตอย่าเข้าอำนาจแห่งปัญหามีใจโมหะอกอำเอาของท่านอย่าเล่นจู้จากหัวและเมียโตอย่าจุไล่คำสนคำสออย่าดื่มน้ำเราล่อยาเมาอย่าควนเก่าด่าจีติกาอย่าใจด่าโปดีแม่อย่าได้ตัดไม้สลีมหาพูดอย่ามัน
แก้วปูนยินจากกระทำร้ายแก่ภิกขุภิกขุณีกระทำเลือดดินพระพุทธเจ้าออกปากันทักออกเป็นนิกาลูกหินตาปันมันมันเจริญจำเนินเอตาภาวนาเทวปุตตังนาก็จะไปเป็นลูกแก่การนำไปสู่จักรพรรดิลาปานขอนิมนต์ท่านเป็นเจ้าจงนำเอาความนี้ไปบอกแก่ฝูงเจ้าเมืองออกชมพูโดยเร็วอีกเตอเทโรอันมหาเอ็นเจ้าเทพมาลัยตกลุกอาจได้ยินคำสั่งพญายกราชาเจ้าก็รีบเสด็จมาด้วยหลวงอากาศก็มาถึงอาบาดวิหารถึงในวังลุนมาหอดลุงเจ้าแจ้งจอดมาเถิดเจ้าก็มาถือเอายังดีและบาทมุกอาย้อนฝาดขาดมัดมนตนแล้วก็เสด็จหนไปอยู่บ้านโอ้จะนักการอันเป็นที่เคยเอาเข้าปิดบาทในอาวาสเกหาตินันดามันสาอันว่าคนตัณหาบางตินั้นเอาก็เอาการทักเดือนการว่าดูรายิงกายตั้งลายบัดนี้มาเอกเจ้านั่นก็เข้ามาเมตตาจุงปากันอาสังมาใส่บาตรอุคนขออาราธนานิมนต์ไว้ก่อนเพื่อบ่มือผู้มาตั้งลาย่อนตั้งตาใจลูกหลานเจ้าบ้านเอาก็ออกปากนิมนต์เขาก็ย่อโยมเขาใส่บาตรอยู่ในหัตถบาตรตามบินในกองแล้วยกทองฉลาดก็มาเวนเอาปิดบาตรแล้วประกาศยุติสัญญาณหมายการก็มีวันนั้นและนาในกาลยามนั้นพระมหาเสด็จเจ้าตนองค์อาจก็มาถือโอกาสเพียงดาวอดุราอุปาสกอุปาสิกาจุงบางอันดาฟันยังกำเราจะกล่าวตามที่เราได้รับกล่าวคำสั่งมาแห่งภูมิศรัทธาเหตุใดอันอยู่ในนรกใดน้อยก็รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนยังมีมาแดนเหลือแลเขาก็พากันแผ่กรรมมาหายังสัมปันตะวงศาบินอันอยู่แห่งทองเมืองโคนขอปาเอากันเมตตาผูกเหตุใจได้ใจไปจงบานดุจมิสัทธาตารักษาศีลฟังธรรมยังขาดได้ใส่บาตรดุจมิสัญญาณไปยังภูมิศรัทธาเหตุใจเอาได้ปีพ้นจากนรกได้ยกขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปเตรียมตั้งแต่ครั้งเอาบ้านไทยตามได้ไปปูจาที่พิเศษเพื่อว่าพระเกศแก้วจุฬามณีสลีมหาอาจารย์ได้ขาดทุกวันสิ้นแต่เตือวันวันส่วนมาเป็นเทพมาลายกันสั่งมือมนุษย์สากันเจ้าจุนปูนอิสังแล้วก็กาขาดแล้วไปสู่อาวาสแห่งตนก็มีวันอะไรนาทั้งแรกแต่ไปนาส่วนอันบางคนตั้ง
อบปากกันเป็นจากกรรมเป็นอาการคือว่าบอกกันตามอาณาธิบาตของอาสัตของทานบ่เล่นจู้บ่จู้ได้หลอกลวงใครบ่ดื่มกินสุราเมลัยเข้าแต่กระตั้งกรรมอันดีต้นปันตานรักษาศีลเมตตาภาวนาไปบ่ขาดปากกันใส่บาตรยาแนพุทธิสัตว์หมายตานไปหายังภูมิสัตตาอุเทนเพิ่งเอาได้พ้นจากเทอาบายก็มีวันนั้นแหละนะเนติตาที่ยานกล่าวแก้ไขยังมหาเทศเอกมหาไรจาดกบังปุมสมเด็จสติ สาธุจะเป็นการประเคนถวายทายธรรมบูชากันเทศต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกการนี้เรียนเชิญคุณแม่พรพิมลเชื้อนุกูลได้น้อมนำถวายเครื่องทายธรรมบูชากันเทศดังนั้นในการนี้คุณแม่พรพิมลเชื้อนุกูลรัตนอุบาสิกาผู้เป็นเจ้าภาพได้น้อมนำถวายเครื่องทายธรรมบูชากันเทศด้านหน้าพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเป็นลำดับต่อไปครับสาธุสาธุสาธุต่อไปจะเป็นการถวายเครื่องกัปปิยพันธ์แด่3 รูปคือพระครูอดุลยานประยุทธ์แล้วก็มีหลวงพ่อพระครูมนูนกิจจาภรณ์และก็ท่านเจ้าว่าวัดศรีออนใต้เดิน3 ท่านประกอบด้วยท่านดร.สมบูรณ์คำอามูลเอกอุบาเจ้าจันติวัดม่วงมาใต้ลำดับที่2จะได้เรียนเชิญพระหลวงพี่ลุงคำทิได้น้อมนำถวายที่หลวงพ่อพระครูมนูนกิจจาภรณ์เจ้าคณะอำเภอแม่ทาลำดับที่3เรียนเชิญคุณธัญรัตน์ก้อนคำมาถวายที่หลวงพ่อวัดศรีออนใต้เกิดขึ้นเกิดกับดร.เอกตีนพ่อในนักเล็กระดับคนหลวงมาวันนี้คนหลวงเขาจะอีกหน่อยเลยวันนี้ปีท้ายด้วยกันมาหลายมื้อหลายวันนะครับต่อจากนี้ไปรับพรจากพระสงฆ์ทั้ง4 รูปที่หลวงพ่อทำยะถาวาริวะหาปุราปาริโกเรนติสัพพะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังปัจเจอิจิตังปัจเจตังตุมังคิปะเมวะสัมมิจโตสัพเพปุเรนโตสัมปปะยันโตปันนะ ยะถามณีโตติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตอรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทานัสสิเลสานิจังวุฒาปัจจายะถาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุอิตังกานากัมมังนิปานาปัจจโยโหโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิปานาปัจจโยโหโนนิจังอิ
คุณหลวงพ่อให้เจ้าคุณพระเทพรัตนนายกโดยเพื่อจะได้ยกเคลียร์ทางทั้ง3 ชุดนะครับได้ไปเทียบไว้วันนี้หลวงพ่อได้ลงจากข้างหน้าได้เข้านั่งเทียบที่เก้าอี้รับรองต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดพระไตรบางสุกุลเจ้าหน้าที่ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์2 ท่านที่มาปฏิบัติงานได้ประจำที่โต๊ะพระไตรบางสุกุลโดยในการนี้พระไตรสิบไตรจะได้เป็นการมอบพระไตรแก่พระผู้มีเกียรติผู้ทรงเกียรติในการนี้เจอเจ้าหน้าที่เรา2 ท่านเเจ้าหน้าที่ของลูกศิษย์ครูบาประจำการในเดียวต่อจากนี้จะเป็นการทอดพระไตรบางสุกุลลำดับที่1นิมนต์พระครูกำลังสุขชัยพระเทกเมธีเจ้าวาดวัดทาแม่ประคาเข้าต่อพระไตรในลำดับที่1ครับลำดับที่2เจอพ่อหลวงพี่ลุงขับทิพ่อหลวงบ้านรอยซิวการต่อในยามค่ำนิยมเอาผู้นำในบ้านเพราะผู้มีเกียรติได้ต่อไปในยามบ่ายยามค่ำจะเป็นคณะผู้นำกรรมการลูกหลานในบ้านเฮาเป็นผู้ต่อเป็นคนภายในต่อไปเจอพ่อหนามจรังปียะจันทร์พ่อหนามล่าได้ดูแลกำกับมาหลายมื้อหลายวันได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ทุกสิ่งดังนั้นวันนี้อันว่าเจ้าบุรสภากันไปในได้ช่วยกันไปในไปนอกอันมีครูบาโตสภาบ้านเฮาช่วยกันสทปิยการอินตะแก้วสทแซมได้ปิดของหลังพระตั้งแต่วันพระราชทานน้ำหลวงสมศพมาตอนที่ก็ทำฝนหมอกผ้าไตมาแรงนี่ก็เข่ไปยกเก้าอี้ตอนนี้คือต่อผ้าครับจะได้ถ่ายภาพหน้าทุกอันนี้ทำจริงแม่หลวงพี่กุลขับที่เชิญแม่หลวงเตอร์ขอบคุณสทพ่อบ้านท่านอื่นๆเตอร์จะได้เรียกว่าสทแซมก็คนเดียวกันเองพ่อบ้านคนอื่นก็ยกจะหลายคนทีมกู้ภัยทีมพ่อบ้านทีมเยาวชนจะหลายดื้อขอบคุณทุกคนนะครับต่อไปคุณประภาพรอินตะแก้วได้น้อมนำต่อผ้าครับวันนี้ทำหน้าที่ผู้เจิมผ้าต่อไปมาแดงมาเป็นลูกหลานตุลุกดนะครับคุณธัญรัตน์ก้อนคำพ่อพระไตรลูกหลานของพ่อคุณธนพรคำเขียวต่อพระไตรจากนั้นคุณวันเฉลิมชมพูใสในนามของเยาวชนลูกหลานดูแลงานและคุณนัทพลนิตโยได้น้อมเข้าพระไตรครับหมู่ต่อพระไตรเอาเก็บเงินเอาตามาสังคับนี่เป็นลูกเป็นหลานเป็นโมบ้านรอยซิวนี่เป็นบ้านเศรษฐีเลยคณะบดีเศรษฐีตำบลห้วยทรายนี่ไหนคือประกอบรอยซิวทุกทึก10 รูปประกอบด้วยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระครูอดุลยานประยุกต์ครูบาเจ้าจันติวัดม่วงมาไตรองเจ้าคณะอำเภอสัตคำแปงท่านพระครูมนูนกิจจาธรเจ้าคณะอำเภอแม่ทาครูบาวัฒากาท่านอาจารย์พระมหาสมบัติดร.พระนครศรีอยุธยารองเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสัตคำแปงวัดประดึงครูบาล่าท่านพระธิการวัฒนชัยวัดม่วงม้าเหนือเป็น6 ตุปีมันวัดสลีออนใต้8 ตุปีพระธิการวัดศรีจูมละปูน9 ท่านอาจารย์วัดสันตยองอำเภอสันทรายนิมนต์ทนายนี่เลยนะครับ10ขอนิมนต์พระคุณเจ้าวัดหลวงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเจ้าคุณเป็นรูปหนึ่งเป็น10 รูปขอนิมนต์ครับนิมนต์วัดศรีจูมวัดสันตยองราชธรรมนิมนต์รูปนะครับผมครบ10
ในวิชาพระมหาเถระพระเถระผู้เถระทั้ง10 รูปพิจารณาพระไตรตรองสุขุมแล้วขอบพระคุณเจ้าภาพในนามสภาบ้านดอยสีต่อผ้าแล้วสพเซนำย้ายโต๊ะนำย้ายผ้าย้ายธรรมะและย้ายจอบย้ายสัญญาวัตรพัดยศอัฐบริขารหูตุลุงไปไว้ในศาลาแห่กระจายก็กลุ่มดุงดาเนอเยาวชนสุภาพบุรุษขอพลังยกธรรมะยกจองในปราสาทหลังเปียงนั้นมีบาทมีพัดยศตุลุงเพื่อเอาไปเก็บไว้ในที่อันควรนะครับขยมวัฒากาอภัยธรรมไปใส่รถขยมวัดม่วงมัดใต้อภัยธรรมใส่รถนะครับขยมทากาขยมม่วงมัดใต้คือบากระเดียวอภัยธรรมไปใส่รถเก็บจองเก็บกาตั้งเจ้าว่าเก็บสัญญาบัตรเก็บพานเก็บไก่เลยไก่พูดเลยพัดยศนั่นหลวงวังหนึ่งเอาไปเก็บไว้ในที่อันควรพัดยศเอาไปไว้ในศาลาไว้ในที่สมควรนะครับแหงกระจายขอสัก5-6 คนหนึ่งทีมพ่อบ้านยกธรรมะไปใส่ศาลาโฮมครัวพุทธนะครับขอทีมพ่อบ้านร้อยซิวกันมือเยาวชนหรือพ่อบ้านมันเฮาที่พอมีกำลังธรรมะนี่นักประกวดอยู่นะครับจะยกไปใส่ทีมศาลาโฮมครัวขอแหงพ่อบ้านกันมือโดยหน่อยนะครับลูกหลานมาพ่อหลวงทีมธรรมะใส่ไว้ในโฮมครัวภาพถ่ายตุลุงหยันยกไปจุตะไนผู้หนึ่งหรือว่าเอาออกมานอกเลยก็ได้ภาพที่ไปขาตั้งครับจะไปเอามานอกที่ก็ได้เอามาที่ต้นไม้เอามาที่ต้นไม้นอกที่ก็ได้เอามาอีกตรงนี้กระโดดภาษาลูกภาพจะลุกไปอีกต้นไม้ปูนอะไรบินหน้าธรรมะไปไหนธรรมะไปไหนธรรมะไว้ในศาลาพุ่มศาลาลุ่มศาลาที่ลุ่มนี่ขึ้นมาบุญหรอกบอกเลยบนถ้ามีที่ไว้บ่ถ้ามีที่ไว้ขึ้นบนนะลูกมันนักขึ้นไปเลยต่อไปจะมีการแสดงก่อนที่จะได้ขอขมาสรีระสังขารธรรมเป็นการแสดง2 ชุดก่อนที่จะได้จุดไฟประชุมเพลิงตื่นกระโลงขอขมานี้เชิญคณะจังฟ้อนนักแสดงที่มาประสานตะกี้พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วมาแจ้งกันเนิ่นที่แสดงที่แสดงบนฟ้อนลูกคุณหนึ่งเพราะว่าตำบลนี่พระเจ้าพระสงฆ์นะผมกับมือเดียวกันผมมีหรอของนกกินกะลามาก่อนลูก10 นาทีช่วงไหนอะไรช่วงนี้อ่ะหน้าเนี่ยค่ะพ่อบ้านเอาเก้าอี้ครูบาสังฆะเมตตาถอยสักหน่อยหนึ่งนะครับเลื่อนแหมหน่อยเพราะว่าจะฟ้อนมันจะใกล้ตัวเจ้าลงไปนกกินกะลากองปูเจเอา15 นาทีแล้วเด้อแล้วลงเอา10 นาทีละกองปูเจเอา10 นาทีแล้วลงเลยแล้วก็จะฟ้อนชุดต่อไปจะมาต่อขอ10 นาทีนะลูกเด้อใช้เวลา10 นาทีไม่นานแต่สลีออนใต้อยู่10 นาทีนะครับ
ฮียเบอร์นะครับ สวัสดีออสไตพร้อมหรือยังทิงกะลาเต้นโตกองภูเก็ต10 นาทีส่งสกามตุลุงขยันสัจจวโรพร้อมแล้วก็เสียงรบมือให้ลูกหลานสดีออสไตเนอพร้อมกองภูเก็ตแฮเนอส่งสกามถึงชุดที่1มาต้องนางโตลงป่าไม้หิมปากลงมามาส่งสกามตุลุงมันลูกแต่ป่าไม้หิมปากเราโตไหลงานกระดวงงานตุลุงจะไปหิมปากคือท้องที่แล้วซ้อนลงซ้อนโต
ลีออนไต้เอาลูกเอาหลานนักเรียนน้องๆเยาวชน ลูกศิษย์ครูบาเจ้าจากตะนังสีตึงมวลนะครับเด้อต่อไปการแสดงจังฟ้อนล้านนาชุดส่งสการชุดใหญ่จะฟ้อนส่งสการเป็นชุดสำคัญปรบมือให้จังฟ้อนชุดใหญ่เด้อเส้นอำเภอสันกำแพงนะครับวัดไร่ซิวในจอเป็นรูปแบบวัดพระธาตุดอยซิวครับผมอำเภอสันทรายทุกเมืองของนะครับอำเภอสันกำแพงครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมงานทรงสการการข้าหลวงพ่อพระครูบรรพตวรพิพัฒน์อดีตเจ้าอาวาสวัดดอยซิว ง
ปรบมือให้เจ้าฟ้อนเจ้าฟ้อนตั้งแถวมาหาแม่น้อยครับมารับรางวัลตั้งแถวเข้ามาเลยชุดที่หนึ่งนางกินนารีกินมาราชุดที่สองโอ้พระเดชพระคุณมีเมตตาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านเมตตามอบรางวัลเป็นขวัญและกำลังใจให้ลูกหลานเยาวชนชุดที่หนึ่งกินนารีกินนาราเจ้าฟ้อนเหล่านางนกกินนารีร่ายรำแอนฟ้อนในหิมพานต์เวลาเปิดโปกภาษาเปิดมาตุลุงไปหิมพานต์เปิดจิกบอกไฟจากห้องโอ้ตุลุงไปหิมพานต์ตุลักได้ยินเสียงจากห้องช่วงที่สองนี่เป็นมายุเรศนกยูงคำเปิดฟ้อนโขนนกยูงดังมายุเรศมายุรายูงคำได้ฟ้อนไล่รำแอนฟ้อนได้ถวายส่งสการยังพระมหาธีระเมืองสันกำแพง
รัตนภาษาแก้วพิมานบนเวชจยนต์ประสาทแห่งเท้าสกะเทวราชขุนอินตาจำลองแปลงมาเป็นภาษาจตุรมุขพิมานปินานนิเวศประขามลงทองเมืองลำปูนได้รังสรรค์ใส่ผ้าม่านผ้ากั้งอันแปลงฐานปราสาทบัวคว่ำและบัวหงายเป็ดเจิมใจจ่อจันเสาปราสาทนั้นทรงสูงงามแววยูงที่ลาดงามสะอาดโสภาจตุรมุขพิมานล้านนามีสี่ด้านรูปเทวดาประนมมือเทวดาถือเครื่องสูงงามแววยูงผ่องแผ้วยอดสูงแล้วปราสาทแก้วพิมานคำอาจจะได้โป้งนำครูบาหยันเมืองพิมานบนต่อจากนี้จะได้สู่มาคารวะจะได้นิมนต์พระอาจารย์พระครูประหลัดสุภชัยพระเทกเมธีได้กำขันเข้าตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยขันที่1นั่นเป็นขันใหญ่จากนั้นขอเรียนเชิญตัวแทนก็คือพ่อหนามจรัญปิยจันทร์พ่อหนามล่าได้กำขันเข้าตอกดอกไม้ขันที่2ได้เป็นหนามล่าจะตีละกังเด้งแดดเอาพ่อหลวงมากำแดนเป็นหนามล่าในน้ำแก่บ้างโบราณว่าเอาแก่วัดล่ามวัดเล่วัดอาจารย์วัดวิยาวัจกรวัดขันที่1ครูบาต่อกำเข้าตอกดอกไม้น้ำส้มปล่อยขันที่2พ่อหลวงบ้านเฮาขันที่3ลูกหลานอินตะปวงไปเนอร์แล้วก็ศรัทธาที่เคยส่งมือเข้าจังหันที่จะได้ส่งสการตามข้าตอนนี้ไปนั่งพร้อมกันพ่อแก่บ้านปูจานวัยยากรรมการเท่าแก่หนุ่มยิงใจลูกหลานอินตะปวงผู้คนไปนั่งพร้อมกันตั้งหน้าคุณเนอร์เอาขันไปโดยแล้วก็บรรดากรรมการวัดคนเฒ่าคนแก่ที่เคยนอนวัดนอนวาส่งมือเข้าจังหันใส่บาตรวันศีลศรัทธาที่ยืนอยู่ก็คือนั่งลงเนอร์ศรัทธาที่สุดหมวกก็คือถอดหมวกออกที่ยืนอยู่ก็คือหาที่นั่งย่อนั่งลงเปิ้นจะสู่มาตุลุงมาคือเป็นบาปเป็นกรรมนั่งพร้อมๆกับครูอาจารย์กรรมการศรัทธาลูกหลานทุกคนขอความสงบเงียบเรียบร้อยจุ่มได้มีแก่มงคลพิธีวัดดอยซิวขอคือสถานที่นี้สงบเงียบเราจะงดใจเสียงทุกเสียงนะครับขอคือมีความสงบร่มเย็นสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตเป็นสมาธิสาธุชนทุกคนประนมมือขึ้นกับผู้เทียนดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยขอแสดงคารวะต่อสรีระสังฆธรรมท่านพระครูบรรพตวรพิทักษ์ตุลุงหยันสัจจวโรหรือตุลุงขยันวัดดอยซิวหากสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาในตำบลห้วยทรายวัดดอยซิวได้ร่วมเกินตุลุงด้วยประการใดก็ดีด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีสลาภาษาสลาบอกไฟขึ้นติดบอกไฟติดภาษาขึ้นข้ามเดียวกายสรีระสังขารก็ดีขอตุลุงอนุญาตโตและศรัทธาที่เคยส่งมือเข้าจังหันมาใส่บาตรฟังธรรมนอนวัดกลางภาษา
ได้ปากล้ำกำเหลือตุลุงไปอย่างไรก็ดีขอตุลุงผายโหดนะมุญาโตคือเป็นอโหสิกรรมอีกประการหนึ่งขอตุลุงอย่างได้โป่งวัดโป่งแวโป่งกุฏิวิหารศาลาต้นไม้ต้นตอกส้มซุกลูกไม้ที่ตุลุงเคยปลูกเคยฝังไว้คือคนอยู่ปลายหลังอันมีพระครูประลักษณ์สุภชัยพระเทกเมธีและลูกหลานสภากรรมการวัดได้สืบวัดแตนมาตุลุงอกิตะดวงวิญญาณขึ้นสู่จันฟ้ามหาเนรปาเก้ากระผมขออาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกได้เมตตาอือกะโลกล่าวสุนานักการและต่อนี้ครับยังบัดเตียงมาสาจกายครับเกิดทิ้งทางเอียงความพระครูบังพดบรมินักจงบุญกว้างยังบ่อยู่ข้างข้างเราตายดาวสู่สา
สิวห่วงหุ้มเป็นโมสักดาบ่ได้ทำมาแก้วเจ้าเนาตังสาจากด้วยกันปฏิบัติอาราผมมองคนเศร้าจากด้วยกันดูแลองค์เด่นเห็นเจ้าเหมือนครูบายังอยู่ในเมืองขอกันครูบาอย่าได้ห่วงหายุงกบวางจิตใจดังอันสักหาดอนสิวนิรันดร์จักสมานสามัคคี ขอกันครูบาจุมโมกันนาผมบุญใสสีเพื่ออยู่สุขสบายคนละเวทีเอาไหมเธอตั้งครูบาได้นั่งแต่ใครอริยเมตไตรองค์ธรรมเพื่อได้เสวยสุขตามบารมีที่ตั้งได้สร้างเพื่อได้กล่าววางจากกรรมไทยเพื่อได้อยู่สุขหนอสาธีตามบุญที่ได้ปั้นเป็นปีมาหลายสิบปียังอันเพื่อได้สะเวยสุขนั้นรักดีกว่าวันตามิพันเตสัพพังอัมปาราคังอัมมาภะเมพันเตมะยาคัตตังปุญญาสามินาอานุโมทิตัพพังสามินาคัตตังปุญญาไมหัมตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพังวะราคังคัมมานาเมพันเตมยาตังปุญญังสามินาอานุโมทิตัพพังสามินาตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเต เอาขำขึ้นเกณฑ์ติดเต้นฐานภาษาแล้วเมตตาความขำเข้าตอกดอกไม้ลงตักที่นั้น ขอว่าเมื่อได้เป็นบาปเป็นกรรมขอตุลุงได้โปรดวัดป่าอารามดอยสิวแห่งห้อง ได้ขึ้นสู่เตตองสวรรคเทวโลกได้ถึงแก่พระนิพพานสืบไป เอาพานลงไงดูความเลยเอาพานลงเลย
ก็เรียกว่าซับปังแห่งกรรมซับปังแล้วก็จะเผาแล้วนิมนต์ครูบาสีตนช่วยกันเผาด้วยครูบาจันทิเป็นเกาเดี๋ยวโวยๆหน่อยเดี๋ยวฝนจะตกสัพพังอาปาราทังคัมมาภะเมพันเตมยาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัปปังสามินาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิปอสลาใส่บอกไฟเลยเนอวันนี้ผมมาหน่อยละอ้อยมาเห็นหน่อยปอสลาเตรียมพร้อมก็ได้จะได้จักลวดใส่บอกไฟอยู่เนสภาไผ่นั่งปืนลวดไผ่นั่งปืนลวดเพื่อย้ายออกหนึ่งวันนี้วันเสาร์วันติดไผ่เอาลูกหลานมาเพื่อกำแขนไว้มั่นก็เดี๋ยวมันตื่นเต้นบอกไฟครับเอาไป ทางหน้านี่น้อยเนอนั่งน้อยเนอทางหน้านี่นะ บอกไฟจะปุ้งเสานี่ไปหาต้นไม้ปุ้นคนได้บันดีหัวไม้นึ่งย้ายออกก่อนย้ายออกที่หลังครับเป็นยังมันหลายตีเป็นยังแน่เป็นยังใส่บอกไฟเลยเตรียมพร้อมเนศรัทธานั่งก็พร้อมอันที่ยืนก็ยืนที่นั่งก็นั่งกำแขนลูกหลานไว้ดีๆเนถ้าหากวันนี้วันเสาร์วันติดปุ่งใส่บนลวดตัวตุลุงบนอันตรายนะเวลามีจำกัดตอนนี้ทำงานแข่งกับเวลาเขาผ่านตั้งบนหน่อยตอนนี้เป็นเตือนมาหน่อยละก็เลยจะเอาโวยที่สุดสลาทีมงานเอาคุณภาพหายห่วงละเป็นอย่างวันนี้ทีมงานเอาคุณภาพหมดสลาก็เอาตามสถานการณ์เรื่องคนสลาเนื้อพอเอาเตอร์การจะกดจะปั๊บอย่างแล้วแต่สลาอยู่ในดุลระยะพินิจของสลาอันใดดีจัดการก็สลาจัดการได้นะครับสถานนั่งเป็นตี้ไปลูกเดียวไปเดียวมาบอกไฟมันปุ้งหลายสถานีนะขอให้อยู่ในอาการอันสำรวมขอบคุณเจ้าหน้าที่รถบรรเทาสาธารณภัยทุกคันขอบคุณโรงทานอาหารเครื่องดื่มขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ขอบคุณกรรมการศรัทธาที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพยอดดานถวายสงฆ์ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงมูแห่ขอบคุณมูแห่บวกกลางเครื่องเสียงไมโครโฟนคุณภาพได้ช่วยกันตุ้ลุงยันมดเอาเนื้อแหมกับเดียวมาได้ไปฟังยาดเตอฝนนี่นะมาแล้วได้แหมน้อยเดียวขอเวลาแหม45 นาทียันเนาะแต่นั้นเสียงหมดหลวงพ่อพระครูสุวรรณพระพระรังสีเจ้าคณะตำบลก็มาละเรียบร้อยหายห่วงจอนตอมาส่งสการตุ้ลุงละวันนี้จอนตอวัดล้านตองก็มาละนะครับต่อไปมาได้อู้กันกันหนึ่งมาได้เล่าแล้วนะพ่อหนองวันนี้หลวงพ่อวัดล้านตองหลวงพ่อรองวัดม่วงม้าหลวงพ่อรองวัดปะตึงหลวงพ่อรองวัดท่าเรือหลวงพ่อรองท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นน้องทุลุงหลวงวันนี้เมตตาหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่ออำเภอแม่ทามันเตะทำวันนั้นวันนี้หลวงพ่ออำเภอแม่ทากับบรรลักนะครับผู้บังคับบัญชาของพ่อครูต่อ
ก็มาช่วยกับครูบาอาจารย์นั้นครูบาวัดม่วงมาเหนือม่วงมาใต้ระวงคงเขตตำบลห้วยทรายนี่มาหมดนะครับเพราะว่าหลวงพ่อพระครูสุวรรณจะได้พองานตุลุงคำถึงรอบหนึ่งหลวงพ่อล้านตองจะได้นักหน่อยถึงวัดดอยซิวถึงวัดบ้านหม้อถูกต้องพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเนาะเจ้าหน้าที่ลงสปอตไลท์ทุกดวงลงสปอตไลท์ทุกดวงด่วนลงสปอตไลท์เลยนิมนต์ครูบาเจ้าครูบาเจ้าวัดหลวงลำพูนครูบาเจ้าวัดทากาศหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอ3คือครูบาเจ้าท่าเรือปัดตึงครูบาล่าม่วงม้าและล้านตองพระครูประหลัดสุภชัยครูบาตองเป็นผู้ถวายชนวนเจ้าหน้าที่จุดไฟจากกองเพลิงหลวงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูบรรพตวรพิทักษ์มายามบ่ายบัดนี้สภาประนมมือสภาประนมมือไว้เนอบัดนี้ได้สมัยการเวลาอันจะได้ประชุมเพลิงเลิกแทรกทรงสการพระครูบรรพตวรพิทักษ์แล้วศรัทธาไว้ถึงสมัยการเวลาที่ตุลุงจะได้ลาวัดดอยซิวลาศรัทธาน้อยใหญ่ยิ่งใจลาวัดดอยซิวไปสู่ปรโลกไปหน้าบัดนี้ได้สมัยการแล้วเลิกแทรกทรงสการพระครูบรรพตวรพิทักษ์ณการละบัดนี้แห่ขึ้นเนอสาธุสาธุสาธุ ตีเด้งตีปานตีกองหลวงของคุยในวัดเขาเนอน้ำต้องสีเพื่อมาใส่ไฟจะกัดใส่ไฟจะกัดนู่นน้ำเนี่ยก็ต้องสีใส่ไฟจะกัด
โยคันนังวะกายตาวาวลาลิสังกาโตโกมังวะปังมิสังวายังโรสันติเกวะตะเตกัจจังนาเดสัญโยสาสันติเตกะอายังพุทธเตโยอันโน วงวิญญาณตุลุงขึ้นฟ้าหันดูดาวให้บอกไฟดาวเป็นลูกหลวงกายขึ้นบนฟ้าหันเป็นบอกไฟดาวขึ้นอยู่ฟ้านภาอากาศดวงวิญญาณตุลุงขึ้นบนฟ้ากายดูดาวทั้งหลายแล้วเด้อบอกไฟดาวขึ้นบนฟ้านภาอากาศบุรณะคำเด้อบริสลาบอกไฟสุดยอดทีมงานเราอันบอกหมู่ดาวหมู่เดือนอยู่ยังฟ้าต้นลุงขึ้นภาษาลอยกายดูดาวไปเป็นดาวดวงน้อยดวงใหญ่ดวงดาราพวกดอกไฟนี้ดังดวงดาวอันอยู่ในนภาอากาศฟ้าที่บานคำจะได้ขึ้นสวรรค์กันฟ้าพระคุณเลยเนอโอ้อันนี้ดาวหลวงเป็นดาวหยาดดาวสายโต๊ะวัดหยาดลงมาน้ำยิ่งนะครับวันนี้ประสงค์สการตุลุงอย่างดีอย่างงามที่สุดวันนี้บอกไฟดอกบอกไฟเตียนบอกไฟน้ำต้มแต่ขึ้นแล้วเด้อ
รียนทรงสการแบบพื้นเมืองล้านนาเฮาออกในคำปฏิกันทวนเก้าพระเวสสันดรว่ากันนางปฏิตายตัวแป้ตัวปี้จะเป็นภาษางามวิลาศประวรใส่แต่งไม่เรือนนอนมีบอกไฟนานาชนิดยักหยาดลงดังโป๊กภาษาออกในธรรมมหาเจ้าเวสสันดรชาดกกันวันเก้านะครับเด้อใสสว่างแจ้งดังดวงแก้วต้นว่าภาษาพญาอินทร์ประดับด้วยแก้ว7ประการพระพอบอกไฟดวงนี้เขายังแก้วเล่นแสงเป็นแก้ว7ประการแห่งปราสาทเวชยมต้องสะเล่มแต้มกับแสงสุริยักษ์แสงจันทร์จันทราวันนี้ภาษาบอกไฟงามเดินสลาเด้อสุดยอดทีมงานสลาวันนี้ครูบาต่อเต็มใจปัดนี้บอกไฟนับตกยักหยาดตูเฮขึ้นทรงไฟเนอปัดนี้บอกไฟนับตกหยาดงามที่นาคใสเย็นดังแก้วก็มาดูห้องแห้วสำราญดังน้ำตกในป่าไม้หิมพานต์ตุ้ลุงวงหิมพานต์ป่าไม้ใกล้สวรรค์ละเนอได้หางบอกไฟน้ำตกหยาดลงแล้วก็มาดูไหลดังน้ำตกแก้วหยาดลงมาอ้าวบัดนี้ส่งไฟขึ้นเนอ ไหล
สลาเก็บเสาลุยปัดนี้ไม่ดีไม่งามขอตัวลุงไม่ดีไม่งามคือราบรื่นเรียบร้อยนะตัวลุงเทวดาปัจนี้ขอให้ปราสาทหลังนี้ปราสาทพระภูมิพจน์วรพิทักษ์ได้ลุกไปขึ้นเป็นแสงอัคคีเป็นพลังอันเป็นเพลิงไปขึ้นสาธุสาธุสาธุคือไม่ดีไม่งามตัวลุงต้องข้ามให้นานขึ้นนะตัวลุงเปลวทรงเปลวห้ามฉีดน้ำเข้าประสาทเด็ดขาดไม่ต้องฉีดนะครับสปอตไลท์ขึ้นเลยขึ้นสปอตไลท์ทุกดวงขึ้นสปอตไลท์เปิดสปอตไลท์ขึ้นเลยเปลวไฟโต๊ะขึ้นตะลุงโต๊ะขึ้นเลยตัวลุงโตขึ้นนะตัวลุงปูแห่ส่งไฟจริงๆพอจะขับตัวลุงโตขึ้นเปลวไฟลุกขึ้น
ก็ต้องซีเตื้อฟังซีเตื้อเอาละกันก่อนฟังซีเตื้อเอาละกันก่อนน้อยเดียวก็ได้ครับเป็นยังน้อยเดียวอาจจะเอาไปโบราณฟังมุกนี่ก่อนตกน้อยเดียวก็ได้ปล่อยไว้ก่อนนึงยังไม่ฉีดรอไว้ก่อนสลาเอาน้ำตั้งเขาตีเขาได้นี่ครับสลาน้ำตั้งตีเอาละพอก่อนโอเคขอบคุณครับเอาไปยกไปนอกน้ำหน่อย
บูแห่เพลงจ่ายงที่บ้านไฟมันลุกเอาไว้แห่จ่ายงที่บ้านไฟจะได้ลุกจะได้จะไหม้ละแค่น้อยเดียวบูแห่จ่ายงที่บ้านส่งไฟเลยหอมระเนอพอก่อนเด้อมัดไฟจะตื่นเอากำน้อยนะครับเอากำน้อยฉีดน้ำตั้งขึ้นฉีดน้ำตั้งขึ้นห้ามฉีดเข้าในฉีดน้ำตั้งขึ้นตรงๆการมัดไฟไปทางนอกห้ามฉีดเข้าในประสาทมัดจะตื่นตั้งขึ้นตรงๆฉีดตั้งขึ้นตรงๆห้ามฉีดเข้าทางในมัดไฟมันจะตื่นเด้อเอาทางนอกตั้งขึ้นซื่อๆตั้งขึ้นตรงๆเห็นน้อยเดียวฉีดเป็นฝอยเข้าไปในนึ่งยกดับลดอุณหภูมิพอก่อนขอบคุณครับตั้งตรงต่อตั้งตรงไว้ตะพุ้งห้ามฉีดเข้าในเด้อฉีดข้างนอกอย่างเดียวกันมัดไว้ห้ามเอาน้ำเข้าในปล่อยเข้ากลางลึกยกพอก่อนโอเคขอบคุณครับเอากำยกตั้งขึ้น
อยหายห่วงอ้าวตั้งขึ้นเนิ่นอ้าวเข้าไหนตึกยกเป็นฝอยอ้าวพอโอเคขอบคุณครับฉีดน้ำตั้งขึ้นขอบคุณชมรมส่งสกัดไปเด้อวันนี้ในนามพระครูประหลัดสุภชัยประธานการจัดงานขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับน้ำพอก่อนสภาวันพรุ่งนี้เจ้า7 โมงทำบุญจับบาตรเก็บอาทินะครับเด้อ7 โมงพระเจ้าวันพรุ่งนะครับเด้อไม่น่าห่วงสบายละขอบคุณเจ้าหน้าที่รถบรรเทาสาธารณภัยทุกขันทุกตำบลทุกเทศบาลได้มาบริการดูแลความเรียบร้อยจนปลอดภัยบัดนี้การประชุมเพลิงและพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูบรรพตวรพิทักษ์อดีตเจ้าวาดวัดดอยซิวตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่ได้สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยขอกราบขอบพระคุณพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆธิการครูบาอาจารย์ทุกรูปขอบคุณเจ้าภาพสังฆทานยอดทานถวายสงฆ์ขอบคุณโรงทานอาหารเครื่องดื่มทุกโรงทานขอบคุณทีมงานส่งสการโดยแม่ประธานและคณะทีมงานช่างภาพทุกทีมอันมีนิ้วทองคำและเป็นต้นพร้อมด้วยคณะมูแงบวกแก้เครื่องเสียงเจ้าหน้าที่รถเจ้าหน้าที่บอกไฟขอบคุณสลาภาษาพินามเวทขอบคุณสลาบอกไฟทุกทีมงานวันนี้สลาบอกไฟได้มาดูแลความเรียบร้อยขอบคุณกรรมการสภาวัดดอยซิวที่ได้มาร่วมกันในวันนี้สภาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพได้รับดีฝันดีนอนดีเดินทางอยู่รอดปลอดภัยได้มากินมาดานวันนี้เมื่อมีโจกมีลาภมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญวัฒนาสถาพรสภาบ้านเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้จะได้เก็บอัฐิในเวลา7 โมงบ่ายนะครับตอนนี้การประกอบพิธีได้สำเร็จลุล่วงแล้วขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพการทรงสการตุลุงหยังได้ทราบว่ายังค้างวัดเหลืองที่ไปในที่หน้าแห่งที่หนึ่งแล้วก็จะสิ้นสุดการประชุมเพลิงแล้วจะเข้าอาสาซิวไปแล้งหน้าจะปงคุบาสังฆะบักกันอย่างไม่เด้อตอนนี้แล้งนี้เชียงใหม่เฮาตึกพระครูบรรพตวรพิทักษ์ที่แล้วขอยุติการเลิกทราบทรงสการในแล้งนี้เข้าอาสาแล้วออกแล้งหน้าปี6970จะได้มีการพระราชทานและประชุมเพลิงแห่งใหม่วันนี้ขอโมทนาสาธุขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้เด้อเจ้าหน้าที่ใหม่มาเก็บใหม่มาเลยออกคือตะการบูแง่เด้อเจ้าหน้าที่ใหม่บวกกลางเลิกตี 2เด้อวันนี้นะคณะแห่บวกกลางเลิกตี 2เด้อ
เ